That's just preliminary. I've just started the recording of this journey. But how many of you have been on one of these hotel journeys before? Can you raise your hand? ที่จะเป็นการเริ่มต้นนะคะออกเจอร์นี่สก็อตถามว่าในที่นี้ค่ะในห้องนี้มีใครที่เคยมาออกเจอร์นี่ในโรงแรมนี้แล้วบ้างคะ Oh, wow, most of you. That's good. And anybody that's there, because you've experienced this, can help new people understand. สำหรับพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะเราสามารถจะช่วยคนอื่นคนใหม่ๆให้เข้าใจด้วยเช่นกัน The first thing I need to say to everyone, at least I'm getting this from Torellian, a friend of mine, is that all of you in this hotel are not originally from Earth. สกอตเองนะคะก็คืออยู่กับทอร์เรียนเนี่ยนะคะซึ่งทอร์เรียนเองก็เป็นเพื่อนกับสกอตบอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะจุดกำเนิดของพวกเราจุดเริ่มต้นของพวกเราไม่ได้มาจากโลกใบนี้ I'm not. สกอตเองก็ไม่ได้มาจากโลกนี้ There isn't any training or teaching provided on Earth right now that would assist you as children to grow up knowing this. ยังไม่มีระบบหรือไม่มีใครนะคะที่จะมาช่วยเราหรือว่าช่วยเด็กๆที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะให้เข้าใจ Earth is not a typical planet of human beings. โลกของเราไม่ใช่เป็นโลกของ I mean, most of you may think it is normal, but if you look at the condition of the world and how countries don't really work together, then it's obvious. This is not normal. โลกของเราไม่ปกติคือไม่ปกตินะคะเพราะถ้าเกิดเรามองไปทุกสิ่งทุกอย่างคนในโลกทุกอย่างในระบบของโลกของเรามันผิดปกติไปหมดเลยนะคะ When people on Earth, everyone on Earth knows extraterrestrials exist, they will also discover how much more advanced they are. ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทุกคนบนโลกเนี่ยนะคะทุกคนบนโลกได้รู้ว่าต่างดาวต่างมิติมีจริงแล้วเราทุกคนก็จะเข้าใจเลยว่าพวกเขาเนี่ยเทคโนโลยีเขาล้ำมากแค่ไหนวิวัฒน์กันมากแค่ไหน I'm speaking about human beings from other planets and many other types of beings as well. พูดถึงต่างดาวต่างมิติที่ดาวอื่นโลกอื่นด้วยเช่นกันนะคะ When we go into the hue, the first half of the word human, during this journey, go ahead and tell them that. เมื่อพวกเรามีการเชื่อมต่อในการส่งคิวออกไปนะคะซึ่งคำว่าฮิวเนี่ยเป็นคำครึ่งแรกของคำที่มาจากคำว่าฮิวแมนก็คือมนุษย์นะคะ What's really taking place is that it keys or opens a door through the pineal gland in the center of the human brain. เมื่อเราส่งฮิวออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะมีการเชื่อมต่อกับภายในกลางของเรานะคะที่อยู่ในส่วนกลางสมองของเรา Everything of higher technology, like travel between galaxies and travel between dimensions technologically, is all connected to the omnipresent energy out in space, the hue, the first sound. ทุกอย่างในโลกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเป็นการท่องเที่ยวเดินทางอะไรต่างๆนะคะหรือเทคโนโลยีต่างๆก็คือเกิดจากการเชื่อมต่อจากฮิวนั่นเอง The sound did not get created on this planet ever. ซึ่งเสียงฮิวเองก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากโลกใบนี้ By anyone. หรือไม่ได้ถูกสร้างจากใครในโลกนี้ No one owns or patents or copyrights or possesses the hue. It is omnipresent living energy. ไม่มีใครเป็นลิขสิทธิ์หรือเป็นเจ้าของฮิวได้เลยนะคะ Out in space, when you look at a Hubble Space Telescope image of other galaxies, they're very pretty. ที่เรามองภาพของจักรวาลเนี่ยนะคะเราจะมองเห็นความสวยงาม All that black area that's so much bigger than the little galaxies that spin in it is the hue. สิ่งภาพที่เราเห็นนะคะที่เราเห็นเป็นความเวิ้งว้างความดำความมืดแต่จริงๆแล้วอันนั้นไม่ได้มืดนะคะแต่นั่นคือฮิวทั้งหมดเลย That energy is not nuclear or atomic in nature. ซึ่งพลังงานนี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานนิวเคลียร์หรือไม่ใช่เป็นมวลอะตอมใดๆทั้งสิ้น It is not made of molecules and atoms. ไม่ได้สร้างขึ้นมาจากโมเลกุลนะคะหรืออะตอมใดๆนะคะ Planets and people's bodies and stars and galaxies are. แต่ว่าดวงดาวคนแล้วก็พวกสัตว์อะไรต่างๆต้น
นไม้นะคะเราสร้างมาจากเราจะมีโมเลกุลกันนะคะแล้วก็ Each one of you in reality is a spherically shaped energy being. ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะเราจะมีลักษณะคือกลมๆนะคะเป็นสีขนาดกลม It's revealed for the first time on Earth, right on this cover. เป็นการแสดงให้เห็นบนโลกครั้งแรกนะคะก็คือจะเป็นภาพนี้นะคะก็คืออัตมานั่นเอง Each one of you is a smaller version of this. เราทุกคนจะกลมๆเนี่ยนะคะอัตมาของเราเนี่ยจะเล็กกว่าของซอสนะคะ At the time this master teacher is teaching Etta, who's not human, and these two humans from other planets, they don't know they have one of these hovering above their physical body head. จากปกหนังสือเนี่ยนะคะในตอนที่เราเห็นภาพเนี่ยก็คือรามูลเนี่ยนะคะกำลังสอนนักเรียนทั้ง3คนก็คือเอธาคิเลนแล้วก็เมลิน่าให้เขาในเวลานั้นนะพวกเขาทั้ง3ยังไม่รู้เลยว่ามีอัตมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา This scene took place over 100,000 Earth years ago. ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณแสนกว่าปีที่แล้ว In the high atmosphere above Earth. อยู่ที่บรรยากาศเหนือโลกขึ้นไป This is a doorway to the fifth realm beyond the void known to Buddhists, higher. ที่ภาพที่เห็นไปด้านหลังที่เป็นภาพอัตมานะคะนั่นคือดอร์เวย์ที่อยู่สูงขึ้นไปเหนือวอยหรือเหนือนิพพานที่เราเข้าใจกันนะคะ This is what we call the Ancient One, Prime Creator, or the Source. ที่เห็นนะคะเราเรียกว่าเป็น Ancient One นะคะหรือ Prime Creator หรือว่า Source นั่นเอง And this being, this master, is introducing these three to this for the first time. จากปกเนี่ยนะคะก็คือว่า Master Ramu เนี่ยนะคะกำลังแนะนำก็คือกำลังสอนทั้ง3คนนะคะให้ได้รู้จักว่านี่คือ Prime Creator. Like all great stories in the lower planes of time and space, there's always a bad guy, isn't there? บอกว่าในเรื่องราวของที่ lower world ของพวกเรานะคะเราก็จะมีตัวร้ายๆเกิดขึ้นได้เสมอนะคะด้านหลังก็คือตัวร้ายนั่นเองนะคะ Today, the Parallel Time Trilogy is about extraterrestrial advanced beings' involvement in ancient Earth over 100,000 years ago. ในหนังสือหมายถึงว่า3เล่มจบเนี่ยนะคะเล่มนี้นะทริโลจีเนี่ยนะคะก็คือจะเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับต่างดาวต่างมิตินะคะซึ่งมีมามากกว่าแสนปีแล้วนะคะ Even in this first story, the beings that are back there are propelled forward to present-day Earth to stop this guy. ก็คือในเรื่องราวเนี่ยนะคะเรามีความพยายามจะจับแบดกายผู้ชายคนนี้นะคะที่คือสิ่งที่อยู่หลังปกหนังสือนะคะ The second book, which you have, Guardians, continues the story of these beings. ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือที่ต่อจากเล่มที่สปอตให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ There's Calum, Melina. Etta's right there. There's Ramu. There's one of these landing pyramids of the Zon on this cover. เล่มนี้นะคะจะมีเอเลนเมลิน่าแล้วก็เอธานะคะแล้วก็มาสเตอร์รามูและด้านหลังก็คือเป็นพีระมิดนะคะ That's the paperback. But I want to get these images clearer on the cover so it stands out more and is more attractive for you to make the connection. สกอตที่เมื่อกี้เราคุยในช่วงแรกนะคะบอกว่าจะทำให้ภาพของเฮเลนเมลิน่าแล้วก็เอธาเนี่ยเด่นชัดขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อจะเหมือนกับว่าดึงดูดเราได้มากขึ้นให้คนได้สนใจมากขึ้นนะคะ When I say make the connection, I mean that all of you were involved back then, here on Earth or some other planet. ที่สกอตบอกว่าทำให้เรามีการเชื่อมต่อกันได้มากขึ้นได้เห็นภาพชัดเนี่ยมันหมายความว่าเพราะเราทุกคนเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วกับเรื่องราวหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ดาวดวงไหนสักดวงนึงอยู่แล้วนะคะ Just because you've been made to forget it in this current life doesn't mean you don't have the right to remember. การที่พวกเราลืมกันไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะจดจำมันได้อีกนะคะ
The series agenda, this book, is about extraterrestrial involvement in our solar system and Earth right now, today. ส่วนเรื่อง The Series Agenda นะคะก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับต่างดาวต่างมิตินะคะที่อยู่ในเกี่ยวกับวงจักรวาลของเราในช่วงเวลานี้ Because they're monitoring our solar system. พวกเขาคอยตรวจตราจักรวาลของเรานะคะ To keep planet Earth people from blowing themselves up. คอยตรวจตราและป้องกันไม่ให้คนบนโลกระเบิดดาวตัวเองนะคะ If they weren't stationed here, Earth would have already been destroyed by its own people. ถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้มีสถานเขาเรียกอะไรนะสถานีอะไรก็เรียกสถานีตรงนี้นะคะป่านนี้โลกเราแตกเป็นเสียงๆแล้วนะคะ I think I'm more anxious to get the book published in Thai than all of you. ก็คือแล้วก็เองเขาก็อยากให้หนังสือพิมพ์ออกมาเป็นภาษาไทยอาจจะมากกว่าพวกเราด้วยได้นะ It will take the right funding, it'll take the right situation, and that's coming forward to this planet, so it will take place. ก็คือของเราเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ Okay, that's out of the way. อันนี้ผ่านไปเรื่องต่อไปนะคะ Earth is not what you would call a planetary system that supports enlightenment very well. โลกเนี่ยนะคะไม่ใช่โลกเหมือนกับที่เราเข้าใจและจดจำกันได้เลยนะคะ Most people that run governments and run religions here today do so from subconsciously motivated fear. อย่างผู้นำโลกผู้นำรัฐบาลเนี่ยนะคะที่ปกครองโลกของเราตอนนี้เนี่ยก็คือเกิดจากอะไรคะบริหารจากความกลัวของตัวเองนะคะ Fear is negative. ซึ่งความกลัวก็คือเป็นเรื่องของพลังงานลบ Which means if we focus our imagination on negative things, we get negative results. หมายความว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราไปโฟกัสเรื่องของพลังงานลบเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นพลังงานลบเช่นกัน Most of the leaders of this world are in more fear every day making decisions incorrectly than you are. ซึ่งผู้นำโลกของพวกเราเนี่ยนะคะตัดสินใจต่างๆด้วยความกลัวแล้วพวกเขาก็มีความกลัวมากกว่าพวกเราทุกคนอยู่นะคะ They didn't grow up learning any more. You know more than they do right now. ณ เวลานี้พวกเรารู้มากกว่าผู้นำโลกอีกนะคะ They have the capability to remember, but they have to get over their fear first. ซึ่งพวกเขาเองก็มีความสามารถที่จะจดจำอะไรได้แต่ว่าจะต้องควบคุมกำจัดความกลัวของตัวเองให้ได้ก่อน Every time one of you expands your consciousness and awakens a little more, the energy that comes through you benefits all life on this planet. ทุกครั้งเวลาที่เราตื่นรู้กันมากขึ้นเนี่ยนะคะนั่นก็คือหมายความว่าพลังงานที่เข้ามายังโลกเราผ่านตัวเราเนี่ยก็คือจะช่วยให้โลกมีการตื่นรู้ได้เพิ่มขึ้น That omnipresent living energy out there that is not nuclear is a co-creator with us. พลังงานของซอร์สเนี่ยนะคะที่อยู่ทุกที่ที่อยู่นอกจักรวาลของพวกเรานะคะก็คือเป็นพลังงานที่ร่วมสร้างสรรค์กับพวกเราทุกคน People are not taught this on Earth, so they don't know. เราบนโลกไม่มีใครสอนเราเรื่องนี้นะคะทำให้เราไม่มีใครรู้กัน This means that we can connect directly into that omnipresent first sound behind creation and imagine wonderful things. It is the one power that can fill or manifest what we imagine. คือพวกเราเนี่ยนะคะถ้าได้มีการเชื่อมต่อกับคิวได้รู้จักคิวมีการเชื่อมต่อร่วมด้วยในการมีความคิดในการสร้างสรรค์เนี่ยนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับคิวสิ่งนั้นก็คือจะเกิดขึ้นเองและจะเป็นประโยชน์กับทุกคน It is neutral in a way. It supports all things, good and bad. เป็นพลังงานกลางนะคะที่จะคอยซัพพอร์ตทุกอย่างไม่ว่าสิ่งที่เราจินตนาการจะเป็นบวกหรือเป็นลบ We are relied upon to become responsible enough to co-create with it properly. พวกเราควรจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในการที่จะร่วมสร้างสรรค์อย่างเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทุกคน Once a being begins to discover that they have a choice of not focusing on negative things and turning such things off and focusing on uplifting things, everything changes for them.
มื่อ being ต่างๆรวมถึงพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะเรารู้ว่าเรามาช่วยกันสร้างสรรค์ยังไงนะคะเรามีจินตนาการเพื่อช่วยสร้างสรรค์เราจะรู้ได้เลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก It is not instant, it's not quick, it's not easy, but the changes are permanent. แต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะที่พวกเราจะช่วยกันสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงกันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้กำลังเกิดขึ้นและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างตลอดไปถาวร When the U crosses your path in a lifetime on a planet like Earth, the way it works today is only one way. ตอนนี้คือพวกเรามาเจอกันอยู่บนโลกใบนี้ใช่ไหมคะมันไม่มีอยู่ทางเดียวที่เราจะไปกันต่อ It becomes a kind of master teacher for the individual Atma, the real you or soul. ก็คือเราจะต้องเป็นมาสเตอร์ของตัวเองนะคะก็คือเป็นมาสเตอร์ของแอตมาของตัวตนของเราเอง It begins to encourage you to co-create with the source energy, going back home, where you began this journey billions of years ago. ตอนนี้นะคะคือพวกเรามาอยู่ที่โลเวอร์เวิลด์เป็นพันกว่าล้านปีแล้วนะคะตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่พวกเราจะช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อกลับบ้านนะคะ Most of you, if you suddenly became aware of all the lives you've lived on so many worlds and so many dimensions, would probably drop dead. Your body's nervous system could not handle it. คือถ้าจู่ๆพวกเราจำได้ทั้งหมดนะว่าเราอยู่กันมากี่หลายดาวหลายชีวิตแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราจำได้หมดเลยนะเราเสียชีวิตทันทีเหมือนกันเพราะว่าเราไม่สามารถจะร่างกายไม่สามารถจะทนกับพลังงานตรงนั้นได้ Human beings are not meant to have subconscious minds. คนบนโลกจริงๆแล้วไม่ควรนะคะไม่ควรที่จะมี subconscious นะคะ If it's subconscious, you don't know what's in it. เพราะว่าถ้าบอกว่าชื่อมัน subconscious เพราะเราไม่รู้ว่าใน subconscious มันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้น Which means whatever is programmed there can influence your decision making with your conscious life. นั่นหมายความว่าถ้าใน subconscious มันมีโปรแกรมอะไรที่มันติดอยู่ในนั้นก็จะทำให้มีผลกับเราถึงงานในการดำเนินชีวิต One thing that turns off the effects of anything subconscious is working with the hue in constructive, uplifting, imaginative ways. สิ่งที่เราจะทำงานกับ subconscious เพื่อจะควบคุม subconscious อยู่ได้รู้จักอะไรได้นั่นคือการทำงานคู่กับ hue นั่นเองนะคะ You actually gain strength over anything negative the more you understand this. จริงๆแล้วเรายิ่งจะมีกำลังมากขึ้นนะคะในการที่เราจะผ่านเรื่องราวต่างๆได้เมื่อเราได้ทำงานเชื่อมกับ hue Everyone in the hotel room is actually an extraterrestrial in origin. ทุกคนบนโลกนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นต่างดาวทั้งหมดเลยนะคะต้นกำเนิดคือเป็นต่างดาวต่างมิติของทุกคนเลย The reason for this is very simple. เป็นผลง่ายมาก No human being ever evolved on this planet originally. ไม่มีมนุษย์คนใดที่วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ They just didn't. Human beings were brought here during the last 65 million years at different times since the dinosaurs were made extinct. ทุกอย่างถูกนำมายังโลกใบนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ65ล้านปีก่อนคือเรามากันในเวลาต่างๆกันนะคะตั้งแต่ช่วงที่เจอไดโนเสาร์ถูกสูญพันธุ์เนี่ยนะคะเขาก็มากันเรื่อยๆตามระยะเวลา Entire cultures have come and gone on this planet long before any history you're taught. ซึ่งวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมาแล้วไปมีมาแล้วสูญหายไปมีมาแล้วสูญสลายไปเนี่ยมันยาวนานมากกว่าที่พวกเราจะรู้และจำได้ Planet Earth today is considered to be like Switzerland, neutral under treaty. I mean off-world treaty. โลกของเราเนี่ยนะคะเราควรจะมีสัญญาที่เราเรียกว่าทำสัญญาต่างดาวต่างมิตินะคะคือที่สัญญาระหว่างดวงดาวต่างๆ This means that no one race has been allowed to dominate or control this world. นั่นหมายความว่าไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใดหรือวิญญาณใดนะคะจะสามารถควบคุมครอบครองโลกได้ I know people are taught that maybe they came from monkeys or fish from the sea or birds that somehow shrank and became humans or Cro-Magnon or Neanderthal. This is just theory. It's not provable and it's not true.
หลายทฤษฎีนะคะที่บอกว่าเรามาจากลิงบ้างเราวิวัฒน์มาจากลิงบ้างมาจากปลาบ้างมาจากอะไรบ้างเนี่ยนะคะมาจากนกบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความจริงเลย No one will ever find a missing link on Earth connecting us to animals that live here because that piece of evidence is not on this planet. เราจะไม่สามารถหาลิงก์ตรงนี้ได้นะคะเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเพราะมันไม่มีเลยจริงๆว่าคือความจริงมันเราไม่ได้มาจากลิงจากนกจากปลาหรือจากอะไรเลยมันก็เลยหาอะไรมาพิสูจน์ไม่ได้ It's also true that in one atmosphere of one planet, different races represented on this Earth could not have evolved. แต่ก็มันก็จริงนะคะว่าในสนามพลังงานของโลกเราแต่ว่าบางเผ่าพันธุ์บางสายพันธุ์ก็อาจจะไม่สามารถวิวัฒน์ได้ This means that all the races, the different races represented here, originated on star systems, on worlds far from this planet. แต่ทั้งหมดนี้ไม่ต้องไปถึงตรงนี้คือบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนทุกสายพันธุ์บนโลกนี้นะคะมาจากดวงดาวอื่นกันทั้งหมดเลย This is one of the first things people need to begin to remember in order to make great advances in consciousness. สิ่งแรกเลยนะคะที่พวกเราทุกคนควรจะจำได้เพื่อให้เราสามารถที่จะตื่นรู้กันได้ต่อไปนะคะ Belief will not do it. ความเชื่อจะไม่ได้ช่วยทำให้พวกเราตื่น Only direct experience changes things. ประสบการณ์ตรงเท่านั้นที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง So what we endeavor to do, with the understanding that none of you were taught any of this growing up, is to take you on journeys beyond your body, beyond the Earth's atmosphere, during this hotel meeting. สิ่งที่เราจะทำกันก็คือว่าเราจะออกไปนอกบรรยากาศโลกของพวกเรากันนะคะเพื่อไปมีประสบการณ์ When you close your eyes physically, it shuts out all light and information coming into the brain through the pineal gland from the outside world. เราจะหลับตากันลงนะคะนี่เดี๋ยวค่ะช่วยดินไฟหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะหลับตาลงนะคะเพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างตาที่เป็นตาเนื้อของเรานะคะกับโลกภายนอกของเรา People are told they use 6 to 10% of a fully developed brain in human bodies on Earth today. Pretty silly, huh? ก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่โง่มากเลยนะที่เราถูกบอกกันว่าสมองของเราใช้งานเพียงได้แค่ 6-10% เท่านั้นเอง The only reason this is true is because people don't use many of their higher faculties on Earth growing up because they're not taught how to do it. เหตุผลก็คือว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความสามารถส่วนที่เหลือของพวกเราเองนั่นเองนะคะเพราะไม่มีใครสอนพวกเรานั่นเอง They remain dormant or shut off. ก็คือการเชื่อมต่อมันถูกปิดนะคะต้องทำการเชื่อมต่อ The other thing that blocks enlightenment is fear. สิ่งที่บล็อกการตื่นรู้นะคะก็คือความกลัวนั่นเอง Fear of the present, fear of the future will keep you grounded to this planet. กลัวในปัจจุบันกลัวในอนาคตก็ทำให้เราวนอยู่ในโลกนี้ยกด้วยดินไฟให้พี่ด้วยนะคะ The reason for this is practical. เหตุผลก็คือ When we are taught growing up to put out negative imagination and fear of nuclear war and all that stuff, and love for our families and being abundant and successful, they are conflicting energies we put out into the universe. เหตุผลก็คือว่าเวลาที่พวกเราจินตนาการคือคนบนโลกเราจะคิดทั้งบวกและลบในขณะเดียวกันเมื่อตะกี้ยังคิดลบอยู่เลยคิดบวกนู่นบวกนี่พออีกมุมนึงก็คิดถึงความรักความอะไรพลังงานทั้งสองพลังงานมันมารวมกันแล้วก็คือดึงให้พวกเรามากลับมายังโลกใบนี้ It's like telling the omnipresent, all-present power, this living energy, to come and make good and bad things for us. มันก็คือการที่เราบอกกับพลังงานของซอสนะคะบอกว่าให้ช่วยมาสร้างสรรค์พลังงานทั้งดีและไม่ดีให้กับเราไปพร้อมๆกัน Thus, the condition of planet Earth today. อันนี้คือโลกของเราสภาพของโลกของเราณเวลานี้ People on Earth are creating this world the way it is. Right? Did you hear that? I missed it. Can you say again? People on Earth are creating this planet the way it is. ก็
พวกเราทุกคนนั่นแหละเป็นคนที่สร้างโลกที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ People from other worlds and master teachers from other dimensions are not going to wave a magic wand and fix it all for us. being ต่างดาวต่างมิติหรือ master being ต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะไม่มีไม้กายสิทธิ์นะคะเพื่อจะมาเสกให้เราทุกคนอยู่ๆก็คือตื่นขึ้นมาได้เลย They will help us change this world, but we have to be awake enough to ask for it. พวกเขาจะมาช่วยพวกเราให้ตื่นรู้นะคะแต่พวกเราจะต้องขอให้พวกเขามาช่วยให้พวกเราตื่นรู้ This is what this work is about. Get enough people on earth awake enough, courageous enough to put fear aside to ask for that help. นี่คืองานที่สกอตกำลังทำอยู่นะคะก็คือว่าให้พวกเราชาวโลกเนี่ยให้ร้องขอให้ช่วยขอนะคะให้บี๊ต่างๆเขาเข้ามาช่วยพวกเราให้ตื่นยิ่งขอกันมากเท่าไหร่การเปลี่ยนแปลงการตื่นรู้ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วมากเท่านั้น Only tyrants with high technology from other worlds will demand worship of them or try to take over worlds, and they are prevented from doing that today. มีแต่ระบบของไทแรนเท่านั้นนะคะที่สอนให้พวกเราเคารพบูชาหรือกราบไหว้บูชานะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วระบบนี้ก็จะไม่มีอยู่ในโลกนี้นะคะ They don't ask your permission to come here and mess with you. ตอนที่พวกเขาเข้ามาเนี่ยนะคะพวกเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตใครนะพวกเขาเข้ามาแล้วก็ทำความวุ่นวายให้กับโลกนี้ This is why today our solar system is quarantined. นี่คือเหตุผลว่าทำไมระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะถึงได้รับการควอรันทีนได้รับการปกป้องดูแล That means there's an energy field around the entire solar system that is monitored to keep tyrant aliens from coming back here. นั่นคือหมายความว่ามีสนามพลังงานนะคะที่คอยปกป้องระบบสุริยะจักรวาลของเราไม่ให้ไทแรนเข้ามาในระบบของเรา Or we'd all be dead now. เช่นนั้นพวกเราตายหมดโลกแล้วนะคะเวลานี้ People that developed nuclear weapons at the end of World War II did not have the moral character or the mastery not to push the button. They tried too many times. ตั้งแต่ตอนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะผู้นำโลกของเราเองเนี่ยมีความพยายามในการที่จะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์หลายครั้ง Their launch computers were shut down from space. แต่ว่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยถูกปิดนะคะถูกปิดสัญญาณจากนอกโลก Not by tyrant beings from other worlds. แล้วก็ไม่ได้ถูกปิดแบบของไทแรนด้วยนะคะ The beings that used to abduct people on this planet 25 or more years ago, because it doesn't happen anymore, are not in our solar system anymore. มีอิงหรือต่างดาวที่เคยจับคนบนโลกเนี่ยนะคะไปทดลองไปอะไรก็แล้วแต่เมื่อประมาณ25 ปีกว่ามาแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ What people call reptilians, very few that ever came to this world, snuck in here, got in laboratories underground. They are also gone now. ซึ่งคนบนโลกจะเรียกเผ่าพันธุ์ต่างๆเราเรียกพวกเขาว่าเป็นเรปทิเลียนเนี่ยนะคะที่มาจากคนบนโลกไปต่างๆตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วไปกันหมดแล้ว When you hear stories of abductions, you're listening to stories that are more than 20 years old. เราได้ยินเรื่องราวที่เขาบอกว่ามีต่างดาวมาจากคนไปทดลองไปเนี่ยนะคะนั่นคือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรากำลังฟังเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นเมื่อ20 กว่าปีก่อนไปแล้ว And all they serve to do is make people stay in fear. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้ยินพวกนี้ก็คือเป็นการทำให้คนบนโลกทำให้พวกเรายังอยู่ในความกลัว The classified military-industrial complex on this planet is not concerned with the UFO and extraterrestrial disclosure movement. คือ classify เรื่ององค์กรลับที่พอจะรู้จักใช่ไหมคะก็คือว่าเขาไม่ได้กังวลคือเขาไม่ได้อยากเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้นะคะ Because those people generally will not work together anyway. เพราะในกลุ่มของพวกเขาเองก็คือจะไม่ได้มีการทำงานกันช่วยเหลือกัน This is, well, I don't want to call it sad. Let's just say that people are divided and conquered and they don't even realize it. ก็ไม่อยากใช้คำว่าเศร้านะคะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็คือต้องการเอา
ชนะต้องการการปกครองโดยที่ไม่รู้ไม่เห็นความเป็นจริงเลย Not by tyrant extraterrestrials. แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยคือที่จะมาช่วยได้เนี่ยไม่ได้เกิดจากไทยแลนด์เลยนะคะไทยแลนด์จะช่วยพวกเราไม่ได้เลย By people in power today who are afraid to tell them the truth, the people, what they know. ผู้นำผู้ปกครองโลกเนี่ยนะคะพวกเขาเองก็คือกลัวกับการต้องมาเปิดเผยกับคนบนโลกรู้ What you call disclosure from the Pentagon's perspective is now underway. ที่พวกเรากำลังใช้คุยกับคำว่า disclosure นะคะที่จะมีการส่งออกมาจากทางเพนทากอนเนี่ยตอนนี้สกอตบอกว่ากำลังเกิดขึ้นนะคะ It's important that you understand. This is being compelled. They are being compelled to do this gradually by races from the stars, not by our own governments. ซึ่งพวกเขาเองถูกบังคับในเรื่องของการ disclosure ให้ค่อยๆเกิดขึ้นการ disclosure ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนในรัฐบาลโลกของเรานะคะแต่เป็นการถูกบังคับจากนอกโลกว่าให้มีการเกิดขึ้น Understand this. When we go out of our bodies, which you do every night when you put that body to sleep, it is effortless. ก็คือว่าเรามาทำความเข้าใจกันนะคะว่าเวลาที่เราหลับในกลางคืนเนี่ยเราออกไปคือเราไม่ได้เอาร่างกายออกไปข้างนอกอยู่แล้วเราทำมันทุกคืนเลยเป็นเรื่องปกติมากเลย We move on a omnipresent living energy that's out in space, and we do this as the Atma, the spherical being we are that's running your bodies right now. กลางคืนเนี่ยนะคะเรามีประสบการณ์ในที่ดาวอื่นโลกอื่นเราเดินทางไปด้วยพลังงานของซอร์สนั่นเองนะคะ Normal human beings in other worlds know what they are that is not the body, what it looks like, and how to move it around the universe. ซึ่งต่างดาวต่างมิติอื่นเนี่ยนะคะเขารู้เลยเขารู้วิธีการที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปในจักรวาลต่างๆโดยที่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง The truth is, every night you all leave your bodies anyway. ความจริงก็คือว่าตอนกลางคืนนะคะพวกเราทุกคนทิ้งร่างของพวกเราไว้หมดเลย There's a term called dying daily. มีคำที่เขาบอกว่าตายทุกวัน This just means that every night when you put their body in the trance state we call sleep, you aren't on Earth. ที่พวกเราหลับในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะเรากำลังทำให้ร่างกายเราให้เป็นไฟที่เราก็ออกมาเดินทางไปนั่นเอง What's silly about this planet is you're going out beyond Earth every night and you don't know it when you come back. ความจริงที่น่าเศร้าสำหรับโลกใบนี้ก็คือว่าตอนกลางคืนพวกเราเดินทางออกไปนอกโลกกันทุกคืนเลยแต่คนบนโลกไม่รู้เรื่องกันเลย That means that we leave every night just like you would when your body finally dies or stops working. มันก็เหมือนกับว่าเราที่เราออกเดินทางไปกลางคืนนะคะแต่ร่างกายเราที่เรากำลังตายกันทุกวันนี้คือเราตายกันทุกวันอยู่แล้ว The great advantage of this is that you start to become aware of what you are and how to move it around the universe while you're running this body on Earth while it's still alive. แต่ว่าที่เรามาทำกันในโรงแรมนี้เนี่ยนะคะก็คือทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจได้มีประสบการณ์และได้เรียนรู้ขณะที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ว่าเรามีประสบการณ์ออกนอกร่างกายของเราและเดินทางไปต่างมิตินอกโลกกันได้ยังไง The physical body is a type of advanced genetic machine. ร่างกายของพวกเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างหนึ่งนะคะ It's made of a billion genomes that comprise and make up the twin strands of DNA. ซึ่งประกอบไปด้วยจีโนมที่มีเป็นพันล้านจีโนมเลยนะคะถูกทำให้มาเป็น DNA และถูกสร้างขึ้นมาเป็น DNA. As you grow up to be an adult, there's a genetic entity that develops a kind of consciousness that runs the body, but you're running it. แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยนะคะไอ consciousness ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดจาก being มารัน body นี้ต่อนะคะให้เราได้มีประสบการณ์กันบนโลก You are not now, nor will you ever be, a physical body. พวกเราไม่เคยมีร่างกายคือไม่เคยพวกเราทุกคนเป็นเขาเรียกอะไรไม่เคยมีร่างกายกันเลยนะคะจากต้นกำเนิดนะ The only reason the body gets up and walks is because you tell it to,
And the energy that makes it move comes from you, not the brain. พลังงานต่างๆที่ทำให้เราตื่นนอนหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เนี่ยนะคะมาจากแอดมานะคะไม่ได้มาจากสมองไม่ได้มาจากตัวเรา The brain, what's in your skull, does not have the ability to imagine anything. แล้วสมองของเราไม่ได้มี power ในการที่เราจินตนาการเห็นอะไรได้เลย It is not developed for that purpose. แล้วก็การมีอยู่ของสมองไม่ได้มีอยู่เพื่อเหตุผลนั้นนะคะ The multi-billion cells and neurons in the brain have nothing to do with imagination. เซลล์เป็นพันล้านเซลล์แล้วก็ระบบประสาทต่างๆเนี่ยนะคะในสมองของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่ในการจินตนาการอะไร Though you're not taught this growing up, what people call daydreaming is the ability to look into the omnipresent you and know things. ซึ่งพวกเราไม่ได้ถูกสอนเลยว่าในตอนกลางวันเวลาที่พวกเราฝันกลางวันที่เราเรียกว่าฝันกลางวันนะจริงๆแล้วนั่นคือเรากำลังออกไปมีประสบการณ์อยู่ในมิติต่างๆ Everybody in the hotel room knows what daydreaming is. They do it all the time. ซึ่งพวกเราทุกคนในห้องเนี้ยนะคะบนโลกนี้รู้จักคำว่า daydream หรือฝันกลางวันกันดีแล้วพวกเราก็ทำมันบ่อยมากทำมันตลอดเลย You're sitting in a classroom, looking at the blackboard. Maybe the teacher's boring. This is an example. You look out the parking lot window and you can see the parking lot, but you're imagining being skiing or in the mountains or on the beach. เป็นแบบว่าตัวอย่างนะคะเรากำลังนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนฟังอาจารย์สอนเนี่ยมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเป็นที่จอดรถแต่ว่าเราจินตนาการเห็นออกไปเป็นทะเลหรือเป็นภูเขาต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นคือมีการจินตนาการแล้วก็เรียกว่าฝันกลางวัน There's no mechanism in the brain that has a motion picture camera that projects images on a screen. ซึ่งในสมองของเรามันไม่มีจอภาพนะคะที่ทำให้เห็นภาพต่างๆนั้นเกิดขึ้นมาได้ You, the being hovering above that body and running it without being aware of it, is what connects to the universe and sees things, what we call imagination. ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะซึ่งพวกเราจำกันไม่ได้จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเรามีการเชื่อมต่อกับจักรวาลทำให้ตัวตนที่แท้จริงของเรามองเห็นภาพต่างๆในนั้นได้ This means that you've always had the ability to explore the true nature of the multidimensional universe. ซึ่งแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะมีความสามารถในการเดินทางสำรวจไปได้ทุกที่ทุกจักรวาลทุกมิติเลย If you don't know this and you're an adult, well, you're kind of stuck then. คือพอเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเรายังไม่รู้เรื่องตรงนี้ทำให้พวกเราก็เป็นติดกันอยู่อย่างนี้นะคะ The fix, the solution to resolve this problem is through some practice and self-discipline, utilizing techniques involving the hue to recover what you were made to forget a long time ago. การจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะก็ต้องใช้อาศัยเขาเรียกอะไรคะความมีวินัยแล้วก็การฝึกฝนนะคะเพื่อให้เรามีการฝึกโดยการเชื่อมต่อกับผิวนะคะ The work I do and the reason I'm on this planet at this time is not about mindless entertainment. การที่สก็อตทำวันนี้นะคะไม่ได้ทำเพื่อความบันเทิงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย I'm not here to entertain you. You can go to a movie or go to the theater if you want entertainment. ถ้าอยากหาความบันเทิงนั้นเราไปดูหนังไปดูอะไรของพวกเราไปอีกได้ This is more about the real deal of recovering who you are so you can be what you're meant to be, a co-creator with the source behind all life. ซึ่งงานที่สก็อตทำตอนนี้นะคะก็คือเป็นงานที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงแล้วก็ได้มีการร่วมสร้างสรรค์กับซอร์สเป็นโคครีเอเตอร์อย่างแท้จริงนั่นเอง People on earth have spent many lifetimes asking the great question, why am I here? What is my purpose? The answer is clear, and there's only one answer. คนบนโลกนะเราถามกันมาหลายชีวิตหลายครั้งแล้วนะคะถามว่าเรามาทำอะไรกันบนโลกแล้วจุดประสงค์ของการมีชีวิตบนโลกนั้นคืออะไรนะคะ Most people never even imagine it this way, but we,
as the Atma, the real us, are meant to be conscious, trustworthy co-creators with the source behind all life. พวกเรานะคะตัวตนที่แท้จริงของพวกเราจริงๆแล้วก็คือมีหน้าที่สร้างสรรค์กับซอสนะคะแล้วคือเราควรจะคือซอสเองก็คือต้องหมายถึงว่าต้องไว้ใจพวกเราได้พวกเราเองก็ต้องสามารถจะสร้างสรรค์อะไรเพื่อซอสได้เพื่อทุกสรรพสิ่งได้เช่นกัน This means that while we're running a body on earth, the more aware we become, the more this pure you can come through us to change this world. นั่นหมายความว่าถ้าเกิดพวกเรายิ่งตื่นรู้ยิ่งรู้สิ่งที่เราพูดกันมาตอนนี้มากเท่าไหร่นะคะนั่นหมายความว่าฮิวเนี่ยก็คือสามารถจะมาเชื่อมต่อกับเราแล้วส่งเป็นพลังงานของโลกและช่วยสร้างสรรค์พวกเราได้มากยิ่งขึ้นไปอีก Let's make this clear. It's not really the world that needs to change. It's the people living on it. จริงๆแล้วความชัดเจนนะไม่ใช่โลกนะคะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่คนบนโลกต่างหากที่ต้องเปลี่ยนแปลง Because they don't remember who they are, what they are, how they got here. เพราะว่าแต่ละคนบนโลกจำไม่ได้เลยว่าเราเป็นใครเรามาจากไหนนะคะแล้วเรามาอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง Compared to many other worlds in our galaxy, that is not normal. ถ้าเราเทียบโลกของเรากับดาวอื่นๆนะคะในจักรวาลอื่นโลกอื่นบอกได้เลยว่าโลกเราเป็นปกติ We will go on a journey right way ตอนนี้เราจะออกเจอร์นี่กันนะคะ beyond the atmosphere of this earth. Why do we get beyond the atmosphere of earth? There's a simple answer. เราจะออกไปยังนอกบรรยากาศของโลกค่ะว่าทำไมออกเจอร์นี่ต้องออกไปยังนอกบรรยากาศของโลกนะคะเพราะมันมีเหตุผล That void out there in space that people used to call dark matter. More advanced quantum physicists call it zero-point energy, toroidal energy, or the energy of the universe. ซึ่งจากความว่างเปล่านะคะความว่างของนอกในจักรวาลที่เราเห็นนะคะซึ่งนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ของคนบนโลกเนี่ยจะเรียกว่า zero-point energy, toroidal energy หรือเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนั้นนะคะที่เป็นพลังงานของ source They know that it's not black as it appears to the limitations of human sight. They know it's omnipresent energy, it's very bright, they know it's very powerful, but they don't know how to work with it. คือในพลังงานตรงนี้นะคะที่เราเห็นเป็นความมืดจริงๆแล้วไม่ได้มืดเลยและเป็นพลังงานที่อัดแน่นและเข้มข้นมากนะคะแต่ว่าพวกเราไม่รู้วิธีการที่จะนำพลังงานเหล่านั้นมาใช้ในการสร้างสรรค์ยังไง The truth of the matter is simple. If you want to travel the stars, if you want to explore the multiverse, beyond the void and back, then the understanding of what we are as the Atma and the nature of the universe is essential. เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะในเรื่องถ้าเกิดพวกเราอยากจะออกไปมีประสบการณ์จักรวาลนอกโลกต่างดาวอะไรต่างๆเดินทางท่องเที่ยวในจักรวาลได้นะคะเราจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ว่าเราเองไม่ใช่ตัวร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะคะเราถึงจะสามารถเดินทางตรงนี้แบบนี้ได้ One thing that's required to be a enlightened being is that we must know the nature of the life that exists in the grand multidimensional creation. ในการตื่นรู้นะคะเราควรจะต้องรู้ธรรมชาติในเหตุผลของการดำรงอยู่นะคะ As a human body and brain and personality of one lifetime, that's not possible. But as the Atma you are running that body, it is entirely possible. การที่จะรู้นะคะในเรื่องของการตื่นรู้ร่างกายและสมองของเราเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้แต่อัตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละคือจะเป็นผู้ที่รู้ Because what you are isn't limited to one lifetime, one brain, one body, or one dimension. เพราะร่างกายของเรานะคะเราติดอยู่ในโลกหนึ่งชีวิตหนึ่งหรือในมิติหนึ่งนะคะเราจะอยู่เป็นเพียงแค่นี้เฉพาะร่างกายแล้วมันอยู่ได้เพียงเท่านี้ The only way really to recover knowing certainty about this is by awakening direct experience. การที่จะรู้ในการที่จะตื่นรู้เนี่ยนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือมันจะต้องมีประสบการณ์ตรงจะต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง You are a spherical energy being เราทุกคนเป็นพลังงานที่มีลักษณะกลม made of exactly the same energy as the source behind all life itself. ซึ่งเป็นพลังงานเดียวพ
ลังงานที่ถูกสร้างมาเหมือนกับพลังงานของซอสทุกประการ Like the energy we call the blackness of space, the Atma, you, are comprised of the same energy. It comes from a source very far above the physical worlds. ซึ่งในความเวิ้งว้างของจักรวาลที่เราเห็นเป็นความมืดนะคะตรงนั้นไม่ได้มืดนะคะเป็นพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานของซอสซึ่งพวกเราเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานตรงนั้นเลยเป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากอัปเปอร์ที่อยู่สูงมากๆไกลมากๆนะคะ Just like all of you do. ซึ่งพวกเราเองทุกคนก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว This is not your original home. ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเราไม่ใช่บ้านต้นกำเนิดของเรา The Milky Way galaxy we live on planet Earth is not your original home. แล้วก็ระบบทางช้างเผือกของเราก็ไม่ใช่บ้านที่แท้จริงของเรา Your original home is not in the next major dimensional division up we call the astral plane. แล้วบ้านของเราก็ไม่ได้อยู่ที่ astral plane. It's not, your home isn't in the causal plane, the next heaven up. แล้วก็ไม่ใช่ที่ causal plane ที่อยู่ที่มิติที่สูงขึ้นไป It's not in the mental plane, the next major heaven upward. แล้วสวรรค์ที่เราเรียกว่าสวรรค์ที่อยู่ถัดขึ้นไปที่ mental plane บ้านของพวกเราก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเช่นกัน It's not in the etheric plane, even higher. แล้วก็ยังไม่ใช่ที่ etheric plane หรือที่สูงกว่านั้นก็ยังไม่ใช่บ้านของเรา Yet each one of you are running a physical form in those planes right now without remembering it as a single spherical being. ตอนนี้นะคะพวกเรามีร่างกายอยู่ตามเพลงต่างๆณขณะนี้เรากำลังรันร่างกายตรงนั้นอยู่โดยที่พวกเราไม่รู้อะไรเลยจำอะไรกันไม่ได้เลย If none of you are taught how to do this or access this and remember it while you're growing up, how are you expected to know it? เพราะไม่มีใครเคยสอนนะคะก็ทำให้พวกเราแล้วพวกเราจะรู้ได้ยังไงจำได้ยังไงนะคะว่าเรายังมีร่างกายที่เรารันกันอยู่ตรงนั้น That recovery has to begin someplace, somewhere. แต่พวกเรานะคะมันจะต้องมีการเริ่มต้นจากจุดไหนสักจุด This is why we go on these journeys this way. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีการออกเดินทางกันแบบนี้ Remember this. Our journey tonight is actually effortless, no matter how hard or difficult you may believe it to be. จริงๆแล้วการเดินทางในวันนี้นะคะมันง่ายมากๆเลยแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันยากจังมันไม่เห็นมีประสบการณ์อะไรเลย Now, the second thing you need to remember is that you do it every night anyway without remembering for the most part. อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ก็คือว่าเราสามารถทำกันได้เลยทุกๆคืนเลยนะคะถึงแม้เราจำอะไรกันไม่ได้เราก็ทำกันอยู่แล้ว When the body ceases to work, what people call death of the body, it just stops working and you move on. คือเวลาที่เราไม่มีร่างกายนี้แล้วนะคะในโลกนี้นะคะเราก็แค่ทิ้งร่างกายไปแล้วเราก็ไปมีประสบการณ์ต่อไป And you've done it many, many times. แล้วพวกเราก็ทำแบบนี้กันมาหลายครั้งมากแล้ว You have all lived more lives on other worlds and other realities than you've ever lived on Earth, even if you've lived 10,000 lives here. เรามีชีวิตกันอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นจักรวาลอื่นกันมานานมากๆกว่าการที่เรามาอยู่บนโลกนี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แค่หมื่นปีหรือเราอยู่บนที่ดาวอื่นโลกอื่นนานกว่านั้นมากเลยนะคะ We are telepathic beings. พวกเราเป็นbeing ที่เราสื่อสารกันทางจิตนะคะ Not psychic beings, telepathic beings. There's a big difference. เป็นการสื่อสารทางจิตซึ่งไม่ใช่เป็นการสื่อสารแบบทางทำนายทายทักนะคะ The Atma that's running the body you have, you, can connect into the omnipresent you outside the atmosphere of Earth and meet beings from other planets and other dimensions and master teachers not known to this world. อัตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะสามารถเชื่อมต่อกับที่ upper world สามารถเชื่อมต่อกับดาวดวงอื่นสามารถเชื่อมต่อกับ being อื่นๆที่อยู่ดาวอื่นโลกอื่นได้ Every one of you is going to have to confront and awaken this truth sooner or later anyway. ไม่ช้าก็เร็วนะคะพวกเราก็จะต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ว่าเราสามารถจะเชื่อมต่อพวกเขาได้ Each one of you should be asking yourself, what did I do to be in this hotel right now, awakening this?
แต่ละคนควรจะถามตัวเองนะคะว่านี่พวกฉันทำอะไรลงไปทำไมฉันถึงมาอยู่โรงแรมนี้ได้ทำไมเราถึงมาเข้าสู่เส้นทางตื่นรู้นี้ได้ Because you are co-creatively involved in your own awakening. เพราะว่าพวกเราจริงๆแล้วก็คือว่าเริ่มต้นในการสร้างสรรค์เริ่มตื่นที่จะมาช่วยสร้างสรรค์จริงๆแล้วนะคะ This also means that all of you are co-creating to some degree the ability to contact that you outside Earth, what people call divine spirit, without understanding it, and begin to work with it in a conscious way. จริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะคะก็คือตื่นแล้วสามารถจะเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างสามารถที่จะสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างได้แล้ว With your permission, we can go on a journey beyond Earth. I will be using my voice in English and Perry will translate it into Thai for you. ขอให้ทุกคนอนุญาตนะคะสกอตขออนุญาตทุกคนว่าเดี๋ยวจะมีการพาออกเจนี่นะคะโดยสกอตจะใช้สกอตพูดภาษาอังกฤษและแพรรี่จะแปลเป็นภาษาไทย If you're comfortable and you've closed your eyes, it's easier to close the eyes because it shuts off a part of the brain that's connected to this world. It doesn't hurt anything. นั่งในท่าที่สบายนะคะแล้วก็หลับตาการหลับตาก็คือเป็นการปิดตาของเราไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก When you visualize and imagine what I'm sharing with you, understand this. You are actually seeing it and experiencing it as the Atma, even if subconscious fear tells you it's not real. ขอให้เข้าใจว่าในขณะที่พวกเราหลับตาแล้วก็จินตนาการตามสิ่งที่สกอตกำลังแชร์ให้พวกเราฟังเป็นสิ่งที่พวกเรากำลังเห็นจริงๆมีประสบการณ์จริงๆแม้ว่าที่ subconscious ของพวกเราจะหลอกพวกเราว่าเราไม่ได้เห็นนะหลอกมันจริงนั้นไม่จริง It's far easier to meet wondrous beings from other worlds and other realities this way before you meet them in person. เราก็จะได้เจอของเรื่องมียิ่งต่างๆนะคะที่อยู่พวกเราอยู่ก่อนที่พวกเราจะได้เจอตัวเป็นๆในอนาคตนะคะ What we call the subconscious has programs in it of a fear-based nature that would prevent you from getting aboard a craft if it landed. If a man and a woman, very high vibration, came out and said, "Get aboard," you'd run the other way. You can trust me in this. subconscious นะคะซึ่งทำให้พวกเรากลัวต่างๆทำให้พวกเรากลัวนะคะไม่สามารถเชื่อมต่ออะไรได้แต่ว่าในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้จะมีคู่สามีภรรยานะคะมาช่วยพวกเราควบคุมดูแล subconscious ให้แล้วเราจะกลัวมันเกินไป So whatever's in your subconscious that you don't yet remember, that can have an effect of controlling your nervous system to do the opposite of what you would like to do. อะไรที่อยู่ใน subconscious นะคะโดยจิตใต้สำนึกที่พวกเราไม่รู้เนี่ยนะคะซึ่งมันสั่งการทำให้พวกเราทำในสิ่งที่พวกเราไม่อยากทำ What started to happen a few of these hotel conferences ago was the secondary implant removal by kind beings from other worlds when we're outside Earth's atmosphere. เมื่อ 2-3 ครั้งก่อนนะคะในการออกเจอร์นี่นะคะได้มีบีอิงเข้ามาช่วยคนในโรงแรมพวกเราในโรงแรมเนี่ยนะคะเอา secondary implant ออกให้ It's important that you understand clearly that when we're working with the pure omnipresent energy, it is not positive, it is not negative, and it has no connection to any of those things while we're out there. ให้พวกเรารู้ว่านะคะในการทำงานตรงนี้ในการเชื่อมต่อตรงนี้เราทำงานกับพลังงานของโซลซึ่งเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานกลางนะคะไม่มีพลังงานบวกลบหรือดีไม่ดีอะไรเลย It is the energy out in the universe that supports all things that spin and float in it. เป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งในจักรวาลทั้งหมดให้สามารถดำรงอยู่ได้ including you. รวมถึงพวกเราด้วย You all have the ability to leave your body every night effortlessly, so you must have mastered something in previous lifetimes. พวกเราทุกคนมีความสามารถในการทิ้งร่างกายเพื่อออกไปมีประสบการณ์ก่อนที่เราหลับกันอยู่แล้วนะคะซึ่งประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เรามีกันมาก่อนชีวิตหน้านี้อยู่แล้ว And you're here now in this hotel so that we can take things further forward. วันนี้พวกเรามาอยู่กันในโรงแรมนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อประสบการณ์ต่อด้วยกันต่อ
Imagine someone you love and respect. You are grateful that whatever that is in your life right now. จินตนาการถึงคนที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะที่เรามีกันอยู่ในชีวิต Needs to be genuine and sincere, something that makes you smile warmly inside when you first imagine it. จินตนาการถึงสิ่งที่เรารักทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นนะคะเมื่อเรานึกถึงสิ่งนั้นเป็นสิ่งแรก Person, place, or thing could be a hummingbird, a beautiful waterfall, a smile on a child. อะไรก็ได้จะเป็นนกจะเป็นน้ำตกจะเป็นรอยยิ้มของเด็กๆ It opens the door through the pineal gland in the center of the brain. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อที่ประตูที่อยู่ที่ pineal gland นะคะ It cannot and does never connect to anything of a negative nature. ซึ่งในการเชื่อมต่อตรงนี้นะคะไม่สามารถแล้วก็จะไม่เชื่อมต่ออะไรที่เป็นเรื่องของพลังงานลบใดๆทั้งสิ้น The energy below and supporting or behind and supporting the entire multiverse cannot be controlled by anything of a negative technological or being nature. พลังงานของซอสซึ่งอยู่ทุกที่นะคะเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีหรือสิ่งใดๆที่สามารถจะควบคุมทำอะไรพลังงานของซอสได้เลย And therefore we step into that omnipresent energy, and no negative being or technology can come anywhere near what we're doing. Trust me in this. It's true. ขอให้รู้ไว้นะคะแล้วก็เชื่อใจได้เลยว่าเมื่อเราก้าวเข้าไปสู่การบรรยากาศพลังงานของพระผู้สร้างแล้วไม่มีใครร้ายหรือเทคโนโลยีใดๆที่จะมาทำร้ายพวกเราได้เลย This means that anything you've ever been taught or that you believe that you think can attack you or a negative being or technology cannot even approach the energy field we are in when we get outside Earth's atmosphere. ขอรู้เลยว่าความเชื่อความกลัวต่างๆหรือใครที่เราคำสอนอะไรต่างๆที่สอนพวกเราไว้นะคะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเมื่อเราออกไปลอยอยู่เหนือนอกบรรยากาศโลกเพื่อจะในมีประสบการณ์ออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะ Ambassador Touchstone, a dear friend of mine, is a member of the Say-Rays human race. ที่เราเห็นนะคะก็คือAmbassador Touchstone ซึ่งเป็นเพื่อนรักของสกอตเนี่ยนะคะแล้วก็เป็น Ambassador ของเผ่า Say-Rays. He's a kind of mentor, but I also co-create with him for his benefit. เป็นเหมือนเมนทอร์นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ร่วมสร้างสรรค์กับพวกเรากับสกอตเนี่ยนะคะในการช่วยคนในโลก We will meet with him when we get outside Earth's atmosphere in space. เราก็คือจะเจอกับทอร์เรียนนะคะเวลาที่เราออกไปนอกบรรยากาศโลก Touchstone appears showing you an 18-foot tall human form, male body. เราได้ปรากฏตัวในรูปร่างของเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายสูงอยู่ที่18 ฟุต The Say-Rays were 18 to 25 feet tall when they had physical bodies. แล้วก็จริงๆแล้วชาวเซเรนมีความสูงประมาณที่18ถึง25 ฟุตนะคะ The Say-Rays were responsible for developing higher genetic forms like human and other races and developing them to space travel technology, and then they kind of disappeared to see what we would do with it. เซเรนเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นผู้เขาเรียกว่านะตั้งต้นในการสร้างสรรค์ในการก่อกำเนิดของ DNA เผ่าพันธุ์อะไรต่างๆนะคะรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่หลังจากที่เราสร้างสรรค์กันมาเป็นตัวแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ว่าเราใช้กันแล้วเซเรนก็เหมือนกับเก็บตัวแล้วเงียบหายออกไป They did not evolve in our galaxy. They were originally evolved many galaxies away as humans with 12-stranded DNA, not 2 like us. เผ่าเซเรนไม่ได้วิวัฒน์มาจากในโลกหรือในกาแล็กซี่ของเรานะคะแต่ว่าวิวัฒน์มาจากกาแล็กซี่อื่นๆที่อยู่ถัดไปนะคะอีกหลายกาแล็กซี่นะแล้วก็เริ่มต้นจากDNA 43ไม่ใช่33เหมือนพวกเรา They did a special kind of immortalization of their physical bodies over 1 billion Earth years ago. แล้วพวกเขาสามารถที่จะเก็บเขาเรียกว่าเก็บร่างกายทำให้เป็นอมตะนะคะได้มาเป็นพันล้านปีแล้วจากเวลาของโลกเรา This means they reached a point in their unfoldment to simply dematerialize the DNA of their body
and store it in one of the teardrops in one of the layers of the Atma, the spherical being they are. นั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถที่จะเก็บ DNA แพทเทิร์นของ DNA ของพวกเขาในหยดน้ำหยดหนึ่งที่อยู่ในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา When they want to manifest a physical form for a culture on a world that's high enough, evolved enough to appreciate them, they will draw on the hue energy out in space and just fill the body in with molecules. It appears instantly. And when they're done utilizing it, they put it back and store it. They don't have the burden of pushing around a physical body and eating and going to the bathroom like people on Earth do. ซึ่งสิ่งที่เซเรชาวเซเรทำเนี่ยนะคะเมื่อเขาต้องการที่จะ manifest ร่างกายของเขาเขาจะมีการ manifest กับ DNA ที่อยู่ในหยดน้ำหยดหนึ่งของพวกเขานะคะแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของซอสแล้วก็จะไปปรากฏร่างกายของเขาให้กับชาวดาวหรือเผ่าพันธุ์ไหนที่ต้องการจะรู้จักพวกเขาเนี่ยนะคะแล้วเมื่อพวกเขาทำงานตรงนี้เสร็จแล้วพวกเขาก็จะก็คือจะเก็บพลังงานตรงนี้นะคะพลังงานที่มันจะหายไปแล้วก็ร่างกายเขาจะหายไปแล้วก็กลับไปเป็น DNA ที่อยู่ในหยดน้ำอยู่ที่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา In your seat with your eyes closed, imagine someone you appreciate that you're grateful for. Just do it. It's effortless. Makes you feel good inside. And then imagine what it would be like for you to be in the ceiling of the hotel, up by the ceiling, as a spherical energy being, lighting up the whole room, all of you looking down at your body, sitting there with the eyes closed. You just daydream it. ให้เราเริ่มต้นจินตนาการถึงสิ่งที่เรารักสิ่งที่คนที่เรารักสิ่งที่เราชอบหรืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้เรามีความสุขและยิ้มได้หลังจากนั้นให้จินตนาการว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรมณเวลานี้แล้วพวกเราทุกคนก็คือลอยเหนือเพดานห้องนะเพดานโรงแรมณเวลานี้ทุกคนแล้วมองกลับมาอย่างที่ร่างกายของตัวเองที่กำลังนั่งอยู่ในโรงแรมณเวลานี้ให้เห็นว่านี่เหมือนกับเป็นฝันกลางวันที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ You just imagine what it would be like to see your body below where you are. เราแค่จินตนาการเห็นว่าร่างกายของเราในตอนนี้เป็นยังไงอยู่ยังไงนะ That's it. แค่นั้นเอง Now imagine what it would be like to be at 10,000 feet above the hotel where you are in Thailand, looking right through the ceiling like there's a glass window and you can see you hovering above the ceiling, right the ceiling, and your body sitting in one of those chairs. ถ้าลองจินตนาการเพิ่มไปอีกนะว่าตอนนี้เราลอยเหนือชั้นบรรยากาศขึ้นไปที่ประมาณ1,000 ฟุตมันเหมือนกับเรามองกลับลงมามันเหมือนกับว่าเรามองผ่านแก้วใสๆลงมาแล้วก็เห็นร่างกายของตัวเองนั่งอยู่ในโรงแรมให้ลองจินตนาการแบบนี้ดูนะฮะ At 10,000 feet, you are a spherical radiant being, like a sun but with structure to it, and you have a physical body standing out in front of it that looks to be about 36 years old, perfectly, flawlessly, radiantly healthy and trim, standing in the atmosphere beside you. It's an energy form of you that looks like you on Earth, but perfect. ที่ 10,000 ฟุตนะคะให้เราจะเห็นตัวเองว่าเราเป็นพลังงานที่สดใสที่สว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์นะคะแต่ว่าในพลังงานที่เป็นพลังงานที่สดใสแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยเราเองก็จะมีโครงสร้างก็คือมีหยดน้ำมีแสงมีแถบสีต่างๆอยู่ในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วเราก็เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยปรากฏขึ้นมาเหมือนเป็นร่างใสๆเนี่ยนะคะเป็นร่างแก้วนะจะให้พูดถึงเราก็จินตนาการว่าเรามีร่างกายอยู่ที่ประมาณ36 ปีร่างกายสมส่วนนะคะทั้งสวยทั้งหล่อทั้งหญิงทั้งชายนะคะแล้วร่างกายสมส่วน I'm going to send out the hue, the first half of the word human, hidden in plain sight, and I'm going to send it out in higher levels so that I connect us to each of the dimensions we're going to journey through right now. ก็จะส่งฮิวออกไปนะคะส่งฮิวออกไปก็จะทำแล้วจะทำให้โปรมีการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่ข้างบนนะคะ When I send this out, Torellian and many other wonderful master teacher beings and Galactic Alliance personnel are in space waiting for us, doing it with me. ในขณะที่สกอตส่งฮิวออกไปนะคะทอร์เรียนมาสเตอร์บีอิงแล้วก็กาแล็กติกต่างๆที่เขาอยู่กับพวกเราตอนนี้นะคะจะร่วมส่งฮิวกับสกอตด้วย
What I'm doing here is establishing a link to the energy outside the atmosphere, one into the astral, one in the causal, one in the mental, one in the etheric, into the void known to certain Buddhist monks, and then beyond that, higher. ก็คือพลังงานนี้นะคะก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่ากับที่เพลของพวกเรานะคะที่ astral causal mental แล้วก็ etheric plane แล้วก็เพลนที่สูงกว่านั้น Understand there is no limits to the speed of light. ขอให้รู้ว่าไม่มีขีดจำกัดนะคะในเรื่องของความเร็วของแสง People have trapped themselves with that limitation on Earth because they determine that the speed of light, according to what their eyes can see, is 286,000 miles a second, approximately. ความเข้าใจของคนบนโลกทำให้เรามีข้อจำกัดเพราะความเข้าใจว่าความเร็วของแสงมีขีดจำกัดนะคะด้วยจากที่สายตาเรามองเห็นแต่จริงๆแล้วความเร็วของแสงไม่มีลิมิตไม่มีขีดจำกัด This is not true. อันนี้ไม่ได้ขีดจำกัดนะคะไม่คือเรื่องจริง There are no limits to the speed of light. It goes all the way through all the dimensions beyond what you can imagine. ความจริงก็คือสปีดความเร็วของแสงเนี่ยนะคะเราสามารถไปได้ทุกมิติทุกไดเมนชั่นเลย It is not molecular or atomic in nature or nuclear. ไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์เป็นไม่ใช่อะตอมไม่ใช่โมเลกุลใดๆทั้งสิ้นนะคะ It is energy, but it is not made of time and space and molecules and atoms. ก็เป็นพลังงานซึ่งไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจาก lower world ทั้งหมดนะคะ It's the energy that supports all that spinning in it. เป็นพลังงานที่คอยซัพพอร์ตพลังงานต่างๆที่หมุนที่กำลังหมุนเขาเรียกอะไรนะหมุนเป็นอยู่ในจักรวาลของพวกเราในมิติต่างๆ So you are hovering as a sphere, not a physical body, with an energy body that looks like you at 10,000 feet. And each of you can see each other person in this hotel standing up there together right now. There are other beings with us from other worlds, men and women, kind of guides. พวกเราตอนนี้นะคะลอยกันอยู่ที่ประมาณที่10,000 ฟุตนะคะเรามีร่างกายที่เราเรียกว่าเป็นร่างกายทางพลังงานก็คือเป็นร่างกายใสๆเนี่ยนะคะอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะมองเห็นพวกเราแต่ละคนนะคะให้มองเห็นพวกเราแต่ละคนด้วย I'll begin those tones now. เราจะเริ่มส่งคิวแล้วนะคะ
The omnipresent sound of the first hue, the first sound behind all creation, existed with all of us before the worlds of time and space, the lower dimensions, were built. เสียงของพระผู้สร้างนะคะก็คือเป็นเสียงที่ก่อกำเนิดขึ้นเสียงแรกก่อนที่จะมีการก่อกำเนิดของ lower world ทั้งหมด What you are that is not a physical nature, the real you, is timeless and ageless. ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราไม่ใช่ร่างกายตนเองนะคะแต่เป็นตัวตนที่ไม่มีเวลาไม่มีร่างกาย You were at the beginning with the source itself before the lower worlds of time and space were built. มีการเริ่มต้นครั้งแรกนะคะพวกเราอยู่กับซอร์สทุกคนเลยก่อนที่จะเกิดก่อกำเนิด lower world. Even if you've forgotten all of it now. แต่ตอนนี้พวกเราลืมมันไปหมดแล้ว You were there. เขาอยู่ตรงนั้น So how old are you? ถามตัวเองเลยนะคะว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว You can't even determine that in terms of billions of years. จริงแล้วเรานับอายุกันไม่ถูกเลยนะคะมันมากกว่าเป็นความล้านปี What I'm sharing with you now is telepathic, not psychic. สิ่งที่เฉพาะกำลังคุยกับแชร์กับพวกเราตอนนี้นะคะเป็นการสื่อสารทางจิต It is the pure connection through the hue that is not molecular or nuclear that we have always had. In this way, we communicate and stimulate awakening and enlightenment without the effects of fear or any negative nature. ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะซึ่งอยู่ตรงนั้นเพราะการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวเป็นการเชื่อมต่อพลังงานตรงจะช่วยในเรื่องของการตื่นรู้จะทำเรื่องของความกลัวอะไรต่างๆไม่สามารถที่จะมาทำงานอยู่ร่วมกับพลังงานของได้ Imagine you are in outer space and you can see the Earth in the distance, spinning on its axis slowly, polar ice caps, oceans, land, and a barren moon circling it, the sun in the distance. จินตนาการว่าเราอยู่ที่ชั้นบรรยากาศด้านนอกของโลกเรานะคะเห็นโลกของเราเห็นสมุทรเห็นขั้วโลกเห็นพระจันทร์ของเราที่ไม่มีการหมุนรอบตัวเองเห็นโลกของเรากำลังหมุนรอบตัวเอง The moon does not turn on its axis in our solar system in this dimension, but it circles the planet, always showing us the same face. พระจันทร์ของเรานะคะซึ่งไม่เคยมีการหมุนเลยจะหันหน้าของพวกเราด้านเดียวเสมอแต่ถึงแม้ว่าพระจันทร์นี้จะไม่มีการหมุนรอบตัวมันเองเลยนะคะมันก็ยังหมุนรอบโลกของเรายังหมุนรอบเป็นวงจรของจักรวาลอยู่นะคะในวงจรของจักรวาล That's not normal. ซึ่งมันไม่ปกติที่พระจันทร์ไม่หมุน The moon, affected by the Earth's gravity, the sun's pull, stars' pull, the galaxy pull, should not be stationary. It doesn't move at all. It does not turn. ซึ่งในโลกของเรานะคะมันก็จะมีเรื่องของเสาพลังงานมีเสาพลังงานเขาเรียกอะไรโพลนะคะซึ่งการที่พระจันทร์ไม่หมุนมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเลยเพราะมันจะมีผลกับเรื่องของพลังงานในโลกของเราด้วย Understand this about your moon. That is not normal. ขอให้รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติที่พระจันทร์ไม่หมุน And that needs to be fixed. มันจะต้องได้รับการแก้ไข That is part of Earth's near future. แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกนะคะที่เราจะต้องมีรู้วิธีในการจัดการทำให้พระจันทร์หมุนอีกครั้งหนึ่ง That fix will not be able to be done by people on Earth. ซึ่งการซ่อมตรงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากคนบนโลก It has to be done by beings who run the mechanics of creation. แต่ว่าจะต้องมีการจัดการโดยนะคะที่เราเรียกว่า mechanic of creation ก็คือแสดงว่าจะถูกจัดการให้ These are beings so wondrous and so advanced
They don't have any direct connection to or dealings with Atmas or master teachers that run human bodies normally. ที่นี้นะคะก็คือจะแอดวานซ์มากๆเลยนะคะแต่ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับแอดมาของแบบของบีอิงทุกคนที่อยู่ดาวต่างๆหรือของมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะต่างคนก็คือต่างทำงานแยกส่วนกัน They are referred to as silent mentors by the more advanced beings in the universe. สิ่งที่จะพูดถึงก็คือเป็นสายเมนทอร์นะคะที่งานเรื่องของกลไกจักรวาลทั้งหมด Little is known about them even by the entire galactic alliance centered on a planet near the core of this galaxy. ที่ก่อนหน้านี้นะคะยังไม่มีใครเคยได้รู้จักนะคะหรือได้เจอกับไซเลนเทอร์เลยแม้แต่ว่าต่อกาแล็กติกเองนะคะก็ยังไม่มีได้เจอเลย The Series, like Turellian, we're going to be meeting in a moment, is mentored by them. Yes. เราได้เจอกับชาวเรียนนะคะแล้วก็บีอิงที่อยู่นอกจักรวาลนะคะนอกบรรยากาศโลกของเรานะคะ In space, be aware that you are a luminous spherical energy being. You can see all of us in a circle, and a being standing very tall in the middle of that circle. His name is Ambassador Turellian. ในชั้นบรรยากาศโลกของเรานะพวกเราก็คือเป็นด้านหน้าเป็นวงกลมนะคะกลมที่อยู่ล้อมรอบกับ Ambassador Turellian ซึ่งด้านหน้าของ Ambassador Turellian ก็คืออยู่ตรงกลางนะ He's not an ambassador to Earth. He's an ambassador to the Galactic Alliance. แล้วก็เป็น Ambassador ของ Galactic Alliance ด้วยนะคะ He's 18 feet tall, looks like a Greek god, slightly curvy, long blonde hair, crystal blue eyes, slightly pointed ears like an elf, in a single silken gown, bare feet, and he's holding his two thumbs up with a golden sphere of light around each of them. ซึ่งที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือทอร์เรียนนะคะมีความสูงประมาณ18ฟุตนะคะผมสีวันเป็นวันหยิกนะคะคูแหลมเล็กน้อยดวงตาสีฟ้าตรงโตใส่เป็นชุดกราวยาวๆกลุ่มนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะแล้วบริเวณเหนือนิ้วโป้งก็คือจะเราเห็นเป็นพลังงานแสงสีทองๆนะคะคลุมอยู่ทั้งสองข้าง That energy comes from the fifth reality above the void, known to certain esoteric groups on Earth. พลังงานนี้นะคะมาจากพลังงานที่มาจากมิติที่5ที่อยู่เหนือวอยหรือนิพพานขึ้นไปนะคะ And it's extending out from his thumbs up wrist in a field like a sphere of white golden light that's surrounding all of us. แล้วพลังงานที่อยู่ที่นิ้วโป้งของทอร์เรียนนะคะค่อยๆขยายตัวออกไปนะคะปกคลุมพวกเราทุกคน When you look down at your bare feet, and you have clothes on, you're not naked here, you look down at your bare feet and you realize they're standing on a white golden field of light. เราก้มลงมองที่เท้าเปล่าของพวกเรานะคะพวกเราใส่เสื้อผ้านะคะแต่เราไม่ได้รู้สึกหนาวหรือมีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเมื่อเราก้มมองที่เท้าของเรากำลังยืนอยู่บนพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งนั่นเอง This physical body you have here that we can see across from each other in a circle around Turellian is flawless, trim, about 36, male and female, depending on what you are. And it is an energy projection of you to each other. When you look up smiling, you're going to see a sphere of light hovering above you. And you suddenly realize you are the core of this light looking down on this body form, smiling up at you. พวกเราเองนะคะก็คือเป็นร่างกายที่เป็นพลังงานนะเป็นร่างใสๆอายุประมาณ36 ปีสุขภาพอะไรสมบูรณ์แข็งแรงนะคะและพวกเรามองไปรอบๆก็คือจะเห็นพวกเราทุกคนที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยนะคะเรากำลังลอยกันอยู่แต่ละคนก็จะมีร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานตามลักษณะเพศของตัวเองนะคะเราก็มองลงมาก็เห็นร่างกายยืนอยู่บนพลังงานของคิวนั่นเอง When you look at Turellian standing there with his quirky grin on his face, you can look up above his head, and it's a big, beautiful atmosphere hovering above the form he's showing you. เรามองที่เทอร์เรียนนะคะเหมือนกับเลิกคิ้วยกคิ้วขึ้นนะคะแล้วก็มองเลยขึ้นไปที่บนเหนือศีรษะของเทอร์เรียนก็เจอเป็นก็เห็นเป็นแอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของเทอร์เรียนนะคะ
There's a sound in that energy under your feet. It sounds like rumbling thunder, but it's not frightening. It's soothing. ที่ใต้เท้าของเราเนี่ยนะคะมันมีเสียงอยู่นะคะเสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนกับเสียงซันเดอร์นะมันเสียงฟ้าล่ำหรือฟ้าผ่านะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวนะคะเป็นเสียงที่ซอฟต์แล้วก็นุ่มนวล It is the omnipresent sound of the physical universe. นี่คือเป็นเสียงของพระผู้สร้างนะคะในฟิสิกอลหมายถึงว่าในโลกทางกายภาพ It is the hue for the physical planes. เป็นเสียงคิวนะคะก็คือเป็นเครื่องความถี่ของเสียงคิวสำหรับโลกทางกายภาพ There are 144 parallel dimensions of planet Earths in the physical universe alone. มีคู่ขนานใน144คู่ขนานนะคะจากของโลกของเรานะคะ When you go up to the next division, people refer to as the astral plane, where all emotion comes from. There are 144 more parallel dimensions. เมื่อเราขยับขึ้นไปที่dimension ที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่าเป็น astral plane ที่นั่นก็ยังมี144คู่ขนาน You, as the Atma out in space, are capable of comprehending and understanding this. อัตมาตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนมีความสามารถในการเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ดี There are other beings here as well. Often referred to as Master Ramu, he is the being on the front cover of the Emerald Doorway book, holding this crystal device, this staff, with a symbol of the Egyptian Ankh on top. He has short, curly black hair, a short, curly cropped beard, a maroon robe belted with a simple rope and sandals, and he's holding the staff out in space. If you look above his head, there's the sphere, the Atma that he is, and he's showing you his body. มีมาสเตอร์ดีอีกคนหนึ่งนะคะที่มาปรากฏให้เราเห็นนั่นก็คือเป็นมาสเตอร์รามูที่เราเห็นได้จากปกหนังสือแล้วเราที่ยืนอยู่ข้างหน้านะคะมาสเตอร์รามูก็คือมีไม้เท้าอันหนึ่งนะคะไม้เท้าที่ถืออยู่ก็เป็นลักษณะเป็นคริสตัลแล้วก็มีลักษณะเป็นหัวกลมๆและมีวงตรงกลางเนี่ยนะคะมาสเตอร์รามูเองผมสีดำหยิกมีหนวดเคราสั้นๆแล้วก็ใส่ชุดออกเป็นสีเขาเรียกว่าสีมารูนนะคะเหมือนคล้ายๆแดงเลือดหมูแล้วก็ใส่รองเท้าสานนะที่เป็นปุกนะคะแล้วก็เหนือศีรษะของมาสเตอร์รามูไปเราก็จะเห็นหน้าตัวตนที่แท้จริงของมาสเตอร์รามู Looks like he's someone from Tibet, but he's not from Tibet. มาสเตอร์รามูดูเหมือนกับว่ามาจากเหมือนกับคล้ายๆคนทิเบตนะคะแต่ว่าไม่ใช่คนทิเบตนะคะ Standing to the left side of Turelian, and we're in a circle surrounding them. ซึ่งมาสเตอร์รามูยืนทางด้านฝั่งซ้ายของโทรเลียนแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็ยืนเป็นวงกลมล้อมพวกเขาอยู่ To the right of Turelian is a being named Master Opelum. ด้านขวามือของAmbassador Touchstone นะคะก็คือ Master Opelum. He is from a planet on the other side of the Milky Way galaxy called Oceania. มาจากดวงดาวที่ชื่อโอเชียนานะคะอยู่ในกาแล็กซีเดียวกับพวกเรานะคะ He's human, similar genes as we have on Earth, but 4-stranded DNA instead of 2. มีจีนเหมือนกับพวกเราบนโลกนะคะแต่ว่าจะมี DNA 4 สาย The human beings in that star system on their worlds evolved with the ability to breathe underwater or on land in the air. อินหรือชาวโอเชียนันเนี่ยนะคะเขามีความสามารถเขาวิวัฒน์จนถึงในขั้นที่ว่าเขาสามารถที่จะเพราะเขาอยู่ในน้ำนะคะอยู่ในทะเลเขาสามารถที่จะหายใจได้ในน้ำ He has moonstone colored pale blue skin, long silken black hair to his shoulders, emerald green eyes, slightly pointed ears, handsome, looks to be about 40, and he's wearing a simple single-piece slip-on uniform with simple kind of shoes he slips into, and he's simply smiling at you, and he's holding up his right hand. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะก็คือว่ามีผมสีดำนะคะแล้วก็ผิวสีออก
ฟ้าอ่อนๆดวงตาสีเขียวนะคะอยู่อายุประมาณอยู่ในช่วง46ปีใส่ชุดเหมือนชุดยูนิฟอร์มมันเป็นชุดเดียวทั้งตัวถึงเท้าอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งเขาเองยกมือมาช่องกระดับยกมือขึ้นมาวิ่งยกมือขึ้นมา There's little webs between his fingers. That's why he's showing you this. He lifts his neck. 3 little slits under his neck that you wouldn't see unless he lifted his neck. คือมัสโซเทอรัมที่เขายื่นออกมาพวกเราเห็นนะคะมันเหมือนกับว่าเหมือนเท้าเป็ดที่บอกนะมันจะมีตรงนั้นเราไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแล้วก็ที่ใต้คางเหมือนจะมีคลื่นเล็กๆ3คลื่นนะคะเพราะว่านี่คืออยู่ในอาศัยอยู่ในน้ำก็มีลักษณะร่างกายจะเป็นไปตามนั้นนะคะ They evolved with the ability to breathe underwater on land. Their world is 4 times larger than Earth, mostly water covered with a few islands near the equator. ซึ่งชาวโอเชียนาเนี่ยนะคะสามารถจะหายใจได้ทั้งในน้ำและบนบกแล้วก็โลกที่เขาอาศัยอยู่นะคะใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ4เท่าแล้วในดาวที่เขาอยู่เนี่ยนะคะก็คือมีทวีปเนี่ยมีพื้นแผ่นดินอยู่เนี่ยประมาณ2-3ทวีปอยู่ใกล้ๆกับเขาเรียกอีควอเตอร์นะเส้นศูนย์สูตรของเขาอะค่ะ On those islands are large domes, clear domes covering 3 white alabaster, gold-crowned, and quartz-capped pyramids set in a jungle clearing. เราจะเห็นโดมอันหนึ่งนะคะโดมใหญ่นะคะแล้วก็จะมีพีระมิดนับ3พีระมิดกับพีระมิด3อันที่อยู่ในนั้นนะคะ The body he's showing you in space is pure and perfect like yours. It's an energy form that looks human, and the Atma he is hovering above it. That body actually is alive on that planet, unaged after 500,000 years. ร่างกายที่องค์พระลัมแสดงให้พวกเราเห็นเนี่ยนะคะก็เหมือนกับร่างกายที่พวกเราเห็นก็คือเป็นกับร่างกายเป็นพลังงานอย่างนี้นะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมัสเตอร์องค์พระลัมเนี่ยมีร่างกายอยู่ได้ประมาณ500,000 กว่าปีแล้วนะคะ Certain master teachers immortalize the genomes on the DNA by turning on certain shut-off switches so that the telomeres at the end of the DNA do not shrink when the cells divide. ซึ่งมาสเตอร์บีอิงต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะเก็บ DNA ของเขาไว้อยู่ที่หยดน้ำนะคะเพื่อใช้ในการทำงานอะไรต่างๆได้ซึ่งใน DNA ในหยดน้ำของพวกเขาอะเทโลเมียร์เขาไม่ได้สั้นเหมือนเราคนบนโลกหรอกนะคะเขามีการเปิดสวิตช์ตรงนั้นที่ทำให้เทโลเมียร์ไม่มีการติดทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีอายุสั้นเขาสามารถจะแมนิเฟสร่างกายเขาเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้โดยอายุเท่าเดิมเหมือนอายุเท่าเดิม There are some human worlds and others humanoid and others non-human, where they've immortalized their higher genetic form to carry out certain purposes. It's not done to entertain themselves. แล้วก็มีดีอีจากดาวดวงอื่นๆนะคะที่พวกเขาก็เรียกอะไรคะมีการจัดการดูแลในเรื่อง DNA ของพวกเขาอ่ะทีนี้ในการทำให้พวกเขาควบคุมเขาเรียกอะไรเปิดสวิตช์ DNA ของพวกเขาได้เนี่ยนะคะทำให้พวกเขามีอายุยืนยาวทีนี้การมีอายุยืนยาวของพวกเขาอ่ะก็คือเพื่อทำงานเพื่อประโยชน์ของผู้สรรพสิ่งไม่ได้มีเพื่อความบันเทิงหรือสิ่งใดๆเลย Ramu, on the opposite side of Turelian out here in space where we are, has a body in the 3rd higher parallel dimension of Earth, unaged after more than 500 years. รามูเองนะคะก็มีอายุถ้าเกิดนับจากทางโลกก็มากกว่า 500,000 ปีแล้วเช่นกันนะคะ When I say 3rd higher parallel dimension, there are 144. So there are different Earths and different vibration molecular time rate frequencies that you do not yet know about. ซึ่งรามูเนี่ยนะคะมาสเตอร์รามูเนี่ยอยู่ที่โลกของพวกเราจะอยู่ที่คู่ขนานที่3นะคะจริงๆแล้วมันมีคู่ขนานอีกหลายคู่ขนานนะคะแล้วก็จะมีความถี่ต่างๆที่พวกเรายังไม่รู้จักกันอีกเยอะ Oceania is in the 3rd higher parallel dimension across the galaxy. โอเชียนเองก็อยู่ที่คู่ขนานที่3จากโลกของเรานะคะ They have the technology, the spacefaring races, to traverse between these parallel dimensions, to be and to work with worlds that exist in different time rates. ซึ่งชาวโอเชียนเองเนี่ยเขามีเทคโนโลยีนะคะและเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากเขาสามารถที่จะทำงานหรือเดินทางหรือจะมีการปรับเปลี่ยน frequency หรืออะไรต่างๆเพื่อใช้ในการ
เดินทางไปยังดวงดาวยังคู่ขนานต่างๆได้เลย When I state there are more than 450 million spacefaring worlds that comprise the galactic interdimensional alliance of free worlds on Zetronomy 1 on a planet near the galactic core, this is what I'm referring to. สิ่งที่สกอตจะพูดให้ฟังเชื่อมต่อเรื่องลงไปเพิ่มขึ้นนะคะก็คือในกาแล็กติกเองนะคะที่อยู่ที่ใกล้ศูนย์กลางกาแล็กซี่อยู่ที่ดาวเซฟานามีเองเนี่ยนะคะในใจกลางกาแล็กติกตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับมีสหพันธ์กาแล็กติกที่เราเข้าใจนะโดยที่สหพันธ์กาแล็กติกตรงนี้นะคะมีอิงต่างๆที่มาอยู่รวมกันทำงานด้วยกัน450ล้านเผ่าพันธุ์นะคะ They travel between these 144 planes, and they have the technology to do this up to the beginning of the astral plane. Their ships do not go beyond that. ซึ่งพวกเขามีเทคโนโลยีนะคะสามารถใช้ยานเดินทางไปได้ทั้งหมด144คู่ขนานนะคะตั้งแต่คู่ขนานที่1จนถึงคู่ขนานที่144แต่ว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปยังมิติที่ต่างขึ้นไปนะคะเพราะเขาอยู่ในมิติทางกายภาพนะคะ There are also some master teacher beings, men and women, appear to be about 36, showing you their forms. Some have snake-like skin, snake-like eyes, no hair, smooth, but not scaly, very attractive, very uplifting, very beautiful. Different men and women, some with longer earlobes, some with bigger foreheads, longer fingers, as a couple that have ivory-colored skin that are 10 feet tall, standing showing you themselves outside our little circle around Trillion. They are forming a sphere of spherical beings around us. They are master teachers, and they're going with us on this journey. So they are now aware of you. มีมาสเตอร์บีอีกเยอะมากมายเลยนะคะที่มาร่วมออกบุญกับพวกเราซึ่งเขายืนอยู่วงนอกรอบพวกเราอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งมาสเตอร์บีอีต่างๆเหล่านี้นะคะมีหลายแบบหลายเผ่าพันธุ์นะคะอาจจะมีลักษณะที่เหมือนผิวเหมือนงูก็มีนะคะตัวเล็กบ้างตัวโตบ้างสีสันต่างๆออกไปนะคะบางคนก็เป็นลักษณะเหมือนคนผิวสีออกขาวๆสีพระจันทร์อย่างนั้นก็มีนะคะดวงตาสีม่วงสีแดงแล้วก็ผมยาวๆบลอนๆหรือว่าจะเป็นลักษณะที่หน้าผากโหนกหน้าผากใหญ่แบบนี้ก็มีนะคะคือหลายเผ่าพันธุ์มากตอนนี้มาสเตอร์ดีต่างๆที่มาออกเจอนี่ในครั้งนี้เขาได้รู้จักพวกเราทุกคนในที่นี้แล้วนะคะ They will stand in front of you, the physical form you're showing them, which is perfect. You look above their heads, you see an Atma, and you look above your own head, you see you that's running this energy form that looks like you, and there's a communication taking place between one man, one woman from other worlds, and you, each one of you. เรามองไปที่แอตมาตัวตนที่แท้แอตมาของมาสเตอร์ที่ต่างๆแล้วเราก็มองไปที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วเราก็มองกลับลงมายังร่างกายของเราที่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแล้วเราก็รู้ว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละเป็นผู้ที่ควบคุมและสั่งการร่างกายที่เป็นพลังงานของเราและเราเองแอตมาของเราก็สามารถที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราก็สามารถสื่อสารทางจิตได้กับแอตมาของมาสเตอร์บีอิงนั่นเองนะคะ They do not control your mind. They do not invade your privacy. They are talking with you consciousness to consciousness to introduce themselves. ซึ่งมาสเตอร์บีอิงเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ควบคุมจิตเราหรือจะมาทำอะไรพวกเราเลยนะคะแต่ว่าเป็นการสื่อสารกันทางจิตระหว่างจิตกับจิตกันด้วยความรักและเคารพเนี่ยนะคะพวกเขากำลังแนะนำตัวกับพวกเรา They will tell you their names if you listen, and if you can't bring it back consciously, don't worry about it. พวกเขากำลังแนะนำตัวแล้วก็บอกชื่อของพวกเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจำได้เราก็เอากลับมาอย่างร่างของเราบนโลกด้วยถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร Because you will know it as the Atma, and eventually it will come through to your physical consciousness. เพราะว่ายังไงเนี่ยแอดมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเนี่ยก็รู้นะคะแล้วการรู้ตรงนี้ก็จะมาส่งผ่านทางร่างกายของเราเอง I will give you 4 names. The rest you can explore for yourselves. ก็จะให้เรามา4ชื่อนะคะแล้วให้เราไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจกันต่อ Shantial is a male. Tonal Tial is his mate. ชอนทิวผู้ชาย
Dom Tiam is a male. Lam Tiam is mate. They are from the Galactic Alliance. They are master teachers, and they are adept at removing secondary, subconscious, fear-based programs. ก็จะมีชอนทีผู้ชายโซโลเทียผู้หญิงนะคะแล้วก็ดอนเทียมผู้ชายแลนเทียมผู้หญิงทั้งคู่เนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยนะคะก็จะมาทำหน้าที่ในการช่วยคนบนโลกเอา secondary implant ออก These are programs that misdirect your vision, your thinking on Earth, to not look in the universe and to be afraid of knowing things. ไอตัว secondary implant เนี่ยนะคะที่มันติดเอาไว้ทำให้พวกเราเกิดความกลัวแล้วก็มองจักรวาลอ่ะคือมองผิดไปจากความเป็นจริงนั่นเองนะคะ All of the people in the hotel have a different man and woman working with you right now to assist you to remember what you are and what you're capable of knowing. ตอนนี้เราทุกคนในโรงแรมนะคะก็คือจะมีคู่สามีภรรยาเขาช่วยเอา secondary implant เนี่ยเพื่อออกไปให้นะคะทำให้เราได้จดจำได้ว่าเราเป็นใครนะคะว่าเราคือใคร You realize this is all an introduction before we go on our greater journey. นี่คือเป็นการเริ่มต้นก่อนที่พวกเราจะออกเดินนี่กันจริงๆ When you look out in space around us, you can see a white golden light everywhere. It's not black like you see in Hubble Space Telescope images. It's a white golden light. It's everywhere, and billions of suns are out there, stars, floating in it. ถ้าเรามองออกไปที่จักรวาลนะคะเราจะเห็นว่าเป็นพลังงานของแสงสีขาวประกายทองนะคะแน่นไปหมดเลยนะคะซึ่งมันไม่ได้ดำมืดอย่างที่เราเห็นเวลาเราเห็นภาพทางอินเทอร์เน็ตที่พวกเราเซิร์ชกันนะคะเราเห็นพลังงานนี้นะคะสีขาวทองเนี่ยอัดแน่นเต็มไปหมดเราก็เห็นดวงดาวกาแล็กซี่เนี่ยอยู่เต็มกระจายกันไปทุกที่เลยนะคะ You can see the stars clearly and the white golden light behind it. The two don't interfere. It's like one energy is lighting everything up. The stars are a light, but you can clearly see them as different energies. เราสามารถจะมองเห็นดวงดาวพลังงานอะไรต่างๆได้ชัดเจนเลยนะคะดวงดาวแต่ละดวงที่เราเห็นมันก็มองเห็นได้ชัดแล้วเราก็เห็นได้ว่าดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะมีความถี่ของแต่ละดวงดาวแตกต่างกัน Imagine suddenly, as Turelian moves his hand upward, we're suddenly circling around Turelian, all of us, high above the entire Milky Way galaxy, in this white golden light, looking down on the galaxy spinning on its axis from above it. ให้จินตนาการนะคะว่าทอร์เรียนเนี่ยยกแขนขึ้นสองข้างและเป็นพลังงานแสงสีขาวทองนะคะซึ่งอยู่ที่เหนือขึ้นไปนะคะแล้วพวกเราก็คือจะตามพลังงานนั้นไปนะคะ You look over towards the left and there's the Andromeda Galaxy, our nearest galactic neighbor, a little bit larger, spiral like ours, spinning on its axis. ตอนนี้ก็คือว่าเราลอยอยู่เหนือที่เวกาแล็กซี่ของเรานะคะเราจะเห็นแอนโดรเมดากาแล็กซี่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็เห็นอีกกาแล็กซี่หนึ่งนะคะที่ใหญ่ขึ้นไปอีกฝั่งนะคะก็หมุนถัดไปจากแอนโดรเมดากาแล็กซี่ And you look past Turelian and you see all of us in the hotel, me and Perry included, looking at each other, and the Atma, what we are hovering above this form, looks just like that energy that's everywhere that galaxies float in. อันนี้นะคะก็คือเราจะเห็นพวกเราทุกคนนะมีทอร์เรียนเห็นแคร์รี่เห็นสกอตเห็นอะไรนี้นะคะแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะก็มีการเขาเรียกอะไรนะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งพลังงานที่เราเห็นรอบๆของพวกเราเป็นแสงสีขาวทองนะคะเราเองเราก็เป็นพลังงานที่เหมือนกับพลังงานตรงนั้นเหมือนกัน The sound you hear out in that white field of energy is like soothing, rumbling thunder under your feet. You can feel it, see it, and experience it everywhere. เสียงที่มาจากแสงสีขาวประกายทองที่รอบๆตัวพวกเราอะนะคะเราได้ยินเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องแต่เป็นเสียงที่มันนุ่มมันไม่ได้น่ากลัวนะคะเป็นเสียงที่พวกเราสามารถจะได้ยินไปพร้อมๆกันสัมผัสมันได้รู้สึกมันได้ You look down at one of the 7 spiral arms of our galaxy and suddenly we zoom down to hover above, out in space, above the Earth and the Moon and the Sun. ตอนนี้เราเหมือนกับว่าเราอยู่ที่แขนข้างหนึ่งของ Milky Way Galaxy ของเราทั้งหมดมันจะมี7แขนใช่ไหมคะตอนนี้เรา
อันนี้เราลอยอยู่เหนือใช่ไหมแต่ว่าให้เราจินตนาการว่าเรากำลังซูมนะคะมันขยายใหญ่ขึ้นให้เห็นโลกของเราแล้วก็เห็นพระจันทร์ I'm standing beside Terrellian. The form he's showing you is much taller than mine, but I'm pointing out in space. And suddenly we see the planet Saturn with its rings made of chunks of water, of ice. And we zoom towards it until we're hovering above the planet Saturn in our solar system. สกอตยืนข้างทอร์เรียนนะคะเพื่อเราเห็นว่าทอร์เรียนมีความสูงต่างจากสกอตยังไงว่าสกอตก็จะชี้ไปที่ดาวเสาร์นะคะแล้วก็เห็นที่ดาวเสาร์จะเป็นเหมือนกับน้ำแข็งนะคะลอยอยู่รอบๆดาวเสาร์นะแล้วก็ให้พวกเราเหมือนกับซูมขยายไปอีกนะคะปรากฏว่าตอนนี้เราคือไปเห็นดาวเสาร์ชัดยิ่งขึ้นไปอีก We can see a mile-long cylindrical-shaped ship with a luminous blue charge around the hull, hovering down in the ice rings. ก็จะเห็นยานบินที่เป็นเหมือนไซลินเดอร์นะคะยาวๆนะแล้วก็เป็นเห็นห้องของยานบินนะคะมันจะยาวๆอยู่ในนั้นนะคะ That is called an Emerald Star Cruiser. ยานบินนี้เราเรียกว่า Emerald Star Cruiser นะคะ It's a mile long, one of the smaller ones. ความยาวเป็นประมาณไมล์นะคะไมล์กว่า It is depicted on the front cover of the Sayre's Agenda book. ยานนี้เราสามารถดูได้จากหน้าปกหนังสือของหนังสือ The Series Agenda ค่ะ It has a curved bridge window in the front, but an identical one on the other end you can't see. ด้านหน้าเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นตัวโค้งๆอยู่ด้านหน้านะคะของหน้ายานนะแต่ว่าด้านหลังเราจะมองไม่เห็น Six 30-foot in diameter disc-shaped craft with three semi-spheric pods underneath and a blue energy field around them are approaching the left side of the central hull of this ship. ขออภัยนะคะจำขนาดยานไม่ได้แต่ว่าจะมียานที่เรียกว่าเป็นยานลูกนะคะเป็นสเกลชิปเนี่ยจะเห็นเป็นแสงเป็นสีน้ำเงินเรื่อยๆนะคะเป็นลักษณะดิสเป็นกลมๆเนี่ยกำลังจะบินเข้าไปในยานลำแม่นะคะ You watch one ship change until it becomes. They raise the molecular time rate with the electromagnetic field around the craft until it becomes transparent. And then it moves through the metal hull. There are no launch bay doors. And you can see it move inside a huge hangar bay and land next to some other ships on the floor. คือยานลูกเนี่ยนะคะเรียกว่าสเกลชิปเนี่ยเขาจะ raise ไวเบรชันของเขาจะให้สูงขึ้นจนเหมือนกับยานเขาเนี่ยมันเหมือนกับโปร่งแสงนะคะแล้วเขาก็บินทะลุเข้าไปในยานแม่โดยที่ไม่มีการเปิดประตูจากยานแม่เลยนะคะพอเขาทะลุเข้าไปแล้วมันเป็น frequency มันก็จะปรับแล้วเข้าไปยังลานจอดอยู่ที่ในยานลำแม่ของเขา The hull of the ship is a blue-gray metal. It has a thin blue electromagnetic, anti-gravitic light around it. And there are little vertical, horizontal, oval-shaped, convex windows that are clear, that are 6 feet apart, stationed around the middle section of the entire circumference of the ship. พอเราเข้าไปที่ยานเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นขนาดเนี่ยเป็นสีออกน้ำเงินเขียวๆนะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างนะในช่วงกลางของยานจะมีหน้าต่างประมาณ60 บานนะคะซึ่งเราสามารถจะมองออกไปเห็นวิวข้างนอกได้เลยเอาเมื่อกี้ลืมบอกนะคะตอนที่เข้าไปจอดตอนที่ยานบินเข้าไปในยานเข้าไปจอดจะมียานบินที่เขาจอดอยู่แล้ว You can see this on the front cover of the Sayre's Agenda book. ซึ่งสามารถจะดูได้จากหน้าปกของสื่อThe Series Agenda. It is stationed there permanently for now in our solar system. ตอนนี้ยานแม่นะคะจอดอยู่ที่นี่อย่างถาวรนะคะ Those ships, the 30-foot in diameter, disc-shaped, saucer-shaped craft, control our solar system from end to end constantly. ชิปนี้นะคะยานบินอยู่ที่36 ฟุตนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะก็เป็นลักษณะเป็นกลมๆนะคะเหมือนเป็นถ้วยคว่ำนะคะก็คือจะมีการคอนโทรลก็คือวิ่งสำรวจจักรวาลของเราระบบของเราเนี่ยนะคะตลอดเวลาเพื่อให้มีความปลอดภัย They operate in Earth's atmosphere, but we do not detect them on radar unless they want us to see them. This is why they appear and then blink out and then appear far away across the horizon. They're really becoming part of a parallel dimension, coming down an opening and showing up elsewhere. They're still there.
They're just not visible or detectable by people on Earth. ซึ่งยานบินเนี่ยนะคะเขาทำงานกันอยู่ในที่ชั้นบรรยากาศหรือว่าในระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยนะคะไม่มีเทคโนโลยีของโลกเราที่สามารถจะจับสัญญาณกับพวกเขาได้เลยนะคะแต่ว่าบางทีที่เราเห็นเป็นแสงแล้วก็หายเป็นแสงแล้วก็หายเนี่ยนะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้กันอยู่แต่ว่าเราก็ไม่สามารถดีเทคกันได้แล้วพวกเขาก็สามารถจะเดินทางไปยังคู่ขนานอื่นได้ They cannot be shot down by laser weapons or rockets. ไม่ว่าจรวดยานบินเลเซอร์ปืนเลเซอร์อะไรต่างๆไม่สามารถจะยิงยานพวกเขาได้เลย The beings aboard them have no interest in controlling the governments of planet Earth. ซึ่งอะไรนะคะมันไม่มีการควบคุมรัฐบาลของเราทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยนะคะ They are here to protect Earth's people from destroying themselves. พวกเขาอยู่ที่นี่มาที่นี่นะคะเพื่อปกป้องพวกเราและปกป้องชาวโลกไม่ให้ทำลายตัวเองแล้วก็ไม่ให้ทำลายโลกของตัวเอง Be aware that Earth's governments, certain ones, did try to have nuclear war 12 separate times, and each time launch computers were shut down in opposing countries from space. ขอให้รู้ด้วยนะคะว่าผู้นำโลกของเราพยายามที่จะกดปุ่มนิวเคลียร์12 ครั้งนะคะมีการกดไปแล้วนะคะแต่ทุกครั้งมีการปิดสัญญาณของระบบนิวเคลียร์จากนอกโลก I do not live this life on Earth in any fear of nuclear war whatsoever. มีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะไม่มีความกลัวเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์เลยไม่มีเลยนะคะ Because of what I know. เพราะเขารู้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นตลอดไปอีกเลย This is being shared with you out near the planet Saturn, looking at this ship inside the ice rings, very near the hull of this massive mile-long spaceship. สิ่งที่สกอตกำลังเล่าให้พวกเราฟังนะคะคือสกอตก็แชร์พวกเราฟังจากดาวเสาร์ที่พวกเราอยู่ในห้องในชั้นดาวเสาร์นะคะซึ่งด้านนอกเองก็คือมีน้ำแข็งลอยวนอยู่นั่นเองนะคะ We can find ourselves approaching the right side of the ship about a third of the way back from the bridge, and we're looking through an observation portal. Turelian is moving down inside the hull. Remember, he's a spherical Atma, and his physical form that looks 18 feet tall is moving right through the hull like a ship does, and so are we. You look down and you realize your feet are wiggling your toes in plush blue luminous carpet. เรากำลังจะเข้าไปที่ห้องกว้างๆห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะโดยมีโทรเลียนนำไปการเข้าไปในห้องนี้นะคะเหมือนกับเวลาที่ยานลูกบินเข้ามาในยานแม่แต่เราบินทะลุเข้าไปได้เลยนะคะแล้วพวกเราก็เข้าโทรเลียนนำพวกเราเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปตามโทรเลียนนะคะแล้วเราก็ไปยืนอยู่บนพรมนุ่มสีฟ้านะคะที่อยู่ใต้เท้าของเรา And you look up and you can see 300 of the ship's personnel standing beside the room and around the room near oval blue glass-top tables and getting up from chairs that are egg-shaped and white with blue cushions to greet us. พอเราเข้าไปในห้องนี้นะคะก็จะมีอีกต่างๆอยู่300มีติ้งนะคะ300 คนนะที่อยู่รอบๆตรงกลางห้องตรงนี้ก็คือจะมีโต๊ะที่มีบนโต๊ะเนี่ยจะเป็นของสีเงินนะคะแล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นเลข8แล้วก็มีมีติ้งเนี่ยเขานั่งอยู่เมื่อพวกเราไปถึงเขาก็ยืนขึ้นเพื่อทำการทักทาย They represent over 100 different galactic spacefaring races. พวกเขากำลังแนะนำให้ได้รู้จักกับเผ่าพันธุ์ต่างๆนะคะมากกว่า100 เผ่าพันธุ์นะคะ A couple is standing up from a chair and we're looking at them. You look behind you, you see Turelian standing 18 feet tall, smiling, and the Atma, the big Atma, is above him. He's standing in this chamber more than 60 feet high and hundreds of feet long. ซึ่งพอเรามองเข้าไปนะคะมีคู่สามีภรรยาที่เขานั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะนะคะยืนอยู่แล้วโทรเลียนอีกก็อยู่ตรงนั้นนะคะโดยโทรเลียนเองสูงอยู่ที่ประมาณ18 ฟุตนะมันก็จะสูงมากอยู่นะคะ The men and women of this ship have a uniform on, and on the right chest area, it's a single body form-fitting uniform, including the slip-on footwear,
and it has a silver galaxy with a white alabaster, gold crowned, and quartz capped pyramid sitting above it, and 3 blue stars in triangle formation above it. That is a galactic alliance symbol. ผู้สามีภรรยาที่อยู่นี่นะคะเขาก็คือจะใส่ชุดฟอร์มนะคะแล้วด้านขวาของเขาก็มีเหมือนเข็มกลัดนะคะโดยจะเห็นว่าเป็นรูปกาแล็กซี่สีเงินแล้วก็จะมีรูปพีระมิดสีทองแล้วเหนือยอดพีระมิดขึ้นไปนะคะจะมีเป็นเหมือนเป็นเหมือนดวงดาวเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดเป็น3 ดวงนะคะคือเป็นตัวแทนของกาแล็กติกนั่นเองนะคะของสายพันธุ์กาแล็กติก The man and woman standing there are the co-commanders of the ship. They are a mated couple, man and woman, about 6 feet, long hair to their shoulders, very elegant, about 40 years in appearance, trim, and they have their right hand up in greeting to you. They can see you. They see the physical form of energy that looks like you, you're showing us, and they see the Atma you are hovering above your heads. And you can see the Atmas hovering above their heads. ซึ่งคู่สามีภรรยาที่ยืนขึ้นทั้งเนี่ยนะคะมีผมยาวเนี่ยนะคะประมาณที่ช่วงไหล่ของเขามีความสูงประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วเราก็จะเห็นแอดมาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาขณะเดียวกันคู่สามีภรรยานี้นะคะเขาก็จะมองไปยังพวกเราทุกคนเขาก็จะเห็นแอดมาตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนแล้วก็ร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานของแต่ละคนเขายกมือขึ้นมาทักทายพวกเรา The ship's personnel are approaching all of you, friendly. They have different kind of skin, different earlobes, different shaped eyes, some violet colored, some snake-like, some human crystal blue, green, violet, red, orange. Some have silver hair like metal, 10 feet tall. They are members of the Galactic Alliance, and the 2 that have silver hair standing besides the commanders now have violet-colored eyes, silver-like metal hair, but it's soft, ivory-colored skin, longer fingers and feet and legs than humans. And this is a couple that runs a system of worlds on the other side of the Milky Way galaxy. ก็จะเห็นนะคะหมายถึงว่าสมาชิกของสภากาแล็กติกนะคะที่มีกันเป็นร้อยคนนะคะที่อยู่รอบๆพวกเราอยู่โดยจะมีผิวพรรณรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไปนะคะบางคนมีสีม่วงสีเขียวนะคะลักษณะเป็นคนบ้างลักษณะเหมือนงูบ้างตัวเล็กตัวใหญ่นะคะหรือเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีผมสีทองผมสีบลอนด์นะคะตาสีม่วงสีอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ใครจะเห็นนะคะแล้วก็ทันใดนั้นเราก็จะเห็นเป็นคู่สามีภรรยาอีก1 คู่ที่มายืนอยู่ใกล้ๆกับเขาเรียกอะไรนะผู้บังคับบัญชาการที่ยืนอยู่ที่โต๊ะต้อนรับพวกเราอยู่นะคะโดยทั้งคู่เนี่ยมีผมบลอนด์สีเงินนะคะแล้วก็มีตาสีม่วงพวกเขาอยู่ที่ดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่อยู่ในกาแล็กซี่เดียวกับพวกเรา I didn't say that much. They are from the Xeon-Tarnamus race from a planet called Xeon-Tarnaman 1. คู่สามีภรรยาที่เพิ่งมาปรากฏตัวเนี่ยนะคะเขามาจากดาวเซียนทรานามานวันนะคะ They're going to show you in a holographic presentation right in the air between all of us what their planet and sun system looks like. คู่สามีภรรยาที่มาใหม่ที่มาจากดาวเซียนทรานามานวันนะเขากำลังทำโฮโลแกรมเหมือนเป็นภาพที่เราเห็นอยู่ในกลางอากาศนะคะว่าให้เห็นว่าดวงดาวที่พวกเขามาเป็นดวงดาวแบบไหน You begin to see a large planet 4 times larger than Earth with little continents all over its surface, no polar ice caps. เขาจะเห็นดวงดาวนะคะของดาวที่พวกเขามาเนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่กว่าดาวโลกเนี่ยประมาณ4 เท่านะคะแล้วก็เห็นเป็นทวีปต่างๆนะคะอยู่บนดาวของเขาโดยที่ดาวของเขาไม่มีขั้วน้ำแข็งเรียกว่าขั้วเหนือขั้วใต้นะคะ There are domed cities with pyramid structstructures within them, geometrically positioned around the planet. แล้วก็จะมีโดมนะคะอยู่รอบดาวของเขานะคะแล้วในโดมก็จะมีพีระมิดอยู่ในนั้น
There are 3 moons circling the planet the size of Earth, no polar ice caps with dome cities on them as well. ดาวของเขาจะมีดวงจันทร์3 ดวงนะคะแล้วไม่มีน้ำแข็งเหมือนขั้วโลกของเราด้วย In the distance are 3 suns. It's a trinary sun system. There's a big blue-white giant, a little further out a yellow sun like ours, and further out what's called a red dwarf. And those 2 smaller suns circle the big sun, and this big planet and its 3 moons circle those 3 suns. มองเห็นออกไปไกลๆนะคะเราก็จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะดวงใหญ่ก็คือจะเป็นดวงออกสีน้ำเงินดวงที่2ก็จะเป็นดวงสีออกน้ำเงินเหมือนพระอาทิตย์ของเราและดวงที่3ก็เป็นดวงเล็กๆนะคะโดยที่ดวงเล็กก็คือหมุนรอบดวงใหญ่ก็หมุนรอบวนกันไปแล้วก็หมุนรอบดวงดาวพวกเขา Trinary sun systems and their planets, the planets do not have polar ice caps. ระบบที่มีดาว3 ดวงนะคะเขาก็เขาเรียกอะไรคะไม่แน่ใจนะขั้วโลกโอเค The couple standing beside the commanders of this ship. ผู้บัญชาการของดาวนี้นะคะที่เป็นคู่สามีภรรยา are showing you body forms they have on that world that are immortalized. They are 3.5 million years old, unaged. เอามาด้วยกับคู่สามีภรรยาที่โชว์ดวงดาวให้พวกเราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะเขาให้พวกเขาเองก็เขาเรียกอะไรนะเก็บร่างกายของเขาไว้นะในอัตมาประตูที่แท้จริงของเขาโดยพวกเขาเองมีอายุการที่ 3.5 ล้านปี That's higher genetic science, much older than Earth, but it's current science known out in the galaxy. Earth people could benefit from this at the right time. ซึ่งวิทยาศาสตร์ของเขามันก้าวหน้ามากๆล้ำหน้ามากๆนะคะในอนาคตเนี่ยชาวโลกของเราก็น่าจะได้ประโยชน์จากเราของพวกเขานะคะความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของพวกเขา They are showing you this to demonstrate what your potential is. พวกเขาโชว์สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้พวกเราดูนะคะเพราะว่าพวกเราเองมีความสามารถที่จะรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ You must remember, however, that these beings know who they are that isn't this body, and they're able to get in and out of it consciously at will. ยิ่งเหล่านี้นะคะทั้งคู่นี้เขารู้ว่าตัวตนของเขาเป็นใครแล้วเขาสามารถจะออกเดินทางหมายถึงว่าออกไปจากร่างกายแล้วเข้าออกของเขาได้ตลอดเวลาโดยที่รู้สึกตัวได้ตลอดเวลา Those few beings and master teachers who do this with a physical form do so for a co-creative purpose with the source behind all life. โดยที่มีอิงต่างๆเนี่ยนะคะที่เราไปเจอมาเนี่ยเขาสามารถจะเดินทางด้านหน้าไปที่ต่างๆอย่างรู้ตัวอย่างมีจิตสำนึกได้ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกับซอสร่วมกับสร้างสรรค์ได้อย่างรู้ตัวตลอดเวลานั่นเอง Some of the planetary systems beyond the 7 sisters we call the Pleiades have bodies that don't age for several to 3,000 years. They're human. ซึ่งที่ดวงดาวนะคะที่เราเรียกว่าดาวเรซูเดนอยู่ที่เพลเนียนนะคะก็คือจะเป็นดวงดาวซึ่งพวกเขาก็มีอายุยืนยาวได้เป็นบางพัน 2,000 หรือ 3,000 ปี It's important for you to understand they do not have overpopulated worlds. แล้วพวกเราก็ควรจะได้รู้นะคะว่าดวงดาวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีประชากรเยอะเหมือนโลกของเรา When they leave a body for the last time, they simply dissolve it, disengage from it, and move on to a designated place they've been planning to go to. การที่เขาจะทิ้งร่างกายของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะคิดว่าเขาจะไปที่ดาวไหนอะไรต่อเขาได้เลยนะคะ There's no fear of death on that world, on Norexilum, out in the Pleiades either. พวกเขาไม่มีความกลัวเรื่องของความกลัวตายแต่เพราะเขารู้ว่าจะไปไหนจะไปทำอะไรต่อนั่นเอง Beings on those worlds, like you, grow up. By the time they're 10 years old, they have the equivalent of 10 PhDs in capability as children. อียิ่งที่อยู่ตามดาวอื่นเนี่ยนะคะในวัยอายุ10 ปีเนี่ยเขาวิวัฒน์จนไปถึงขั้นว่าเขาได้มีใบปริญญาเป็นด็อกเตอร์เลยนะคะ10 ใบเลยนะประมาณนั้นนะคะ
They're able to use 100% of 100% of the developed brain they have in those bodies, and they're telepathic and have photographic memories, all of them. ซึ่งเขาทุกคนเนี่ยนะคะมีความสามารถในการใช้ในเซลล์สมองของเขา 100% เลยทุกคนมี100ใช้ได้100เลยนะคะมีความสามารถแล้วก็ยังมีความสามารถในการใช้เขาเรียกอะไรคะการสื่อสารทางจิตและในการเห็นเป็นภาพสื่อสารทางภาพกันได้ด้วยนะคะ To them, it's not a big deal like it would be to someone on Earth. It's normal. อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขานะคะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย Do you remember when I shared with all of you, I'm doing so now here, out on this blue carpet inside this observation chamber aboard an Emerald Star cruiser? ขณะที่กำลังแชร์ที่สกอตกำลังแชร์พวกเราฟังเนี่ยนะคะพวกเราเองก็ยังยืนอยู่บนโคมสีน้ำเงินนุ่มๆอยู่นะคะแล้วข้างนอกที่เรามองไปเนี่ยก็คือเห็นเป็นน้ำแข็งลอยอยู่นะคะที่นอกดาวเสาร์ของเรา When you look at the 300 of the ship's personnel from different races, human, humanoid, snake-like but bipedal, 2 arms, 2 legs, and other races, you begin to remember that you knew these kinds of lives. เรามองไปยังเขาเรียกว่า personal ship นะคะคือคนที่ทำงานในยานเนี่ยนะที่มีกันเป็น 200-300 คนที่อยู่แล้วก็พวกเราเนี่ยจะเป็นผิวพรรณต่างๆแต่ว่าขนาดเป็นงูสีม่วงสีอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นเนี่ยเรามองพวกเขาแล้วเราก็เหมือนกันว่าจดจำพวกเขาได้เลยรู้จักกันเลยนะคะ Even if you've been made to forget them now. ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ลืมพวกเขาเลยหมุนไปบ้าง They are not lost, they're just suppressed. จริงๆแล้วไอ้การจำได้นะมันไม่ได้ความจำนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะคะมันเพียงแต่ถูกกดเอาไว้ถูกเก็บเอาไว้เท่านั้นเอง Of course, the bright side of this means it can be reversed. ถ้าเรามองไปดีมุมนั่นหมายความว่าเราสามารถจะมองว่ากลับไปฟื้นฟูจดจำมันได้อีกนะคะ Any potential or experience that can cross your path that can completely recover you and you can know it starts with working with the hue, the first sound behind creation. ความเป็นไปได้ที่ทำให้เราความทรงจำการจดจำตัวเองกลับมาได้นั่นก็คือการทำงานกับฮิวการเชื่อมต่อกับฮิวนั่นเองนะคะ The beings on many other world systems understand this. ซึ่งบีอิงต่างๆที่เขามาจากดาวต่างๆโลกต่างๆเขาเข้าใจพวกเราทุกคนดี And we suddenly find ourselves out in space above Saturn, looking down on this ship stationed in the ice rings where we started this journey. ตอนนี้อยู่พวกเราก็ลอยขึ้นมาอยู่เหนือบรรยากาศลอยอยู่เหนือดาวเสาร์นะคะมองเห็นยานที่เราเข้าไปดาวเสาร์เมื่อสักครู่นี้เนาะ Turelian is still in the center, Ramu to the left, Opelum to the right, and Eta and Din, their mates, are Drens, hovering above Turelian's head. เราเรียกที่ลอยอยู่ตอนนี้พวกเราลอยอยู่เหนือดาวเสาร์นะคะโดยมีทาราเรียนอยู่ตรงกลางมาสเตอร์รันอยู่ด้านซ้ายมาสเตอร์เทอร์ลัมอยู่ด้านขวาแล้วมีเอธาแอนดินดินนี่คือเป็นภรรยาของเอธานะคะทั้งสองเนี่ยกำลังลอยอยู่เหนือทาราเรียนขึ้นไป Eta and Din evolved under in huge volcanic emptied chutes. The bottom of Oceania's ocean where Opelum comes from, a very long time ago, and they developed the ability to levitate and fly through the air as organic creatures. ซึ่งทั้งเอธาและดินเนี่ยนะคะเราเรียกว่าเป็นประเภทเขาเรียกว่าเป็นเดรนนะคะเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งเรียกว่าเดรนซึ่งอยู่ในภูเขาไฟนะคะแต่ว่าอยู่ที่ใต้โลกอยู่ที่ดาวโอเชียนาซึ่งอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนะคะโดยเป็นปล่องภูเขาไฟที่ไม่ได้มีภูเขาไฟแล้วนะคะซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นซิลิก้าเบสและพวกเขาวิวัฒน์ขึ้นมาจนตอนนี้พวกเขาสามารถที่จะลอยได้แล้ว They're silica-based genetic bodies that they're running, not carbon like humans. พวกเขาเป็นซิลิคอนเบสนะคะไม่ใช่คาร์บอนอย่างพวกคนบนโลกเหมือนพวกเรา They're about 3 feet long from the tip of their adorable noses to their tails that glow opalescent like crystal opal in bright sunlight when activated. พวกเขาเนี่ยมีความยาวประมาณ3 ฟุตนะคะจากหน้าจนถึงหางของเขาโดยที่หางของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแสงคริสตัลสามารถจะส่องแสงขึ้นมาได้ Above them, there are beautiful
pair of Atmas just like you running those forms. They actually have those physical bodies on planet Oceania. พวกเขาเองก็มีแอตมาตัวตนที่แท้จริงนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขานั่นเอง Myself and Etta and Did became fast friends, brothers and sisters if you were, over 100,000 years ago back on the ancient continent of Lemuria before it was destroyed. สกอตเองเป็นเพื่อนกับเอธากับดินเนี่ยนะคะหรือจะบอกว่าเป็นเหมือนพี่ชายพี่สาวพี่ชายน้องสาวอะไรประมาณนี้นะคะกับเอธากับดินตั้งแต่เมื่อแสนกว่าปีก่อนที่เลมูเรียในสมัยนั้นจะเกิดการล่มสลายนะคะ We are friends today. ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ They are both master teachers. They teach in the Hugh Expansion Ray Academy, above and beyond the void. ทั้งคู่นะคะทั้งดินและเอธาเนี่ยก็คือตอนนี้เป็นมาสเตอร์ดีแล้วสอนอยู่ที่ Hugh Expansion Ray Academy นะคะที่ลอยที่อยู่เหนือนิพพานขึ้นไปเหนือความว่างขึ้นไป The Zentranamus couple, with the silver hair and violet eyes and ivory-colored skin, very tall, also teach there. อย่างคู่สามีภรรยาของเซนทรัลนามูสที่เมื่อกี้เขาโชว์ว่าเราเห็นดวงดาวของเขาเนี่ยนะคะเขาก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ทั้งคู่นะคะแล้วก็สอนอยู่ที่ Hugh Expansion Ray Academy ด้วยเหมือนกัน Ramu and Opelum do as well. ทั้งมาสเตอร์รามูและโอเปรัมก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์แล้วก็สอนที่ Hugh Expansion Ray Academy เหมือนกัน I oversee as my responsibility the administration of that place. ส่วนสกอตเองเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรคะฝ่ายแอดมินของ Hugh Expansion Ray Academy. It is located between the 5th and 6th major divisions above the void known to certain esoteric groups on Earth. ซึ่ง Hugh Expansion Ray Academy อยู่ระหว่างมิติที่ 5 กับมิติที่ 6 ที่อยู่เหนือความว่างหรือนิพพานขึ้นไป The 100 or so male and females Atmas hovering in a sphere around us are from different dimensions and from different planets, and they're going with us because they're returning to teach there tonight. มาสเตอร์ที่อยู่กับพวกเราเนี่ยเป็นร้อยคนเนี่ยนะคะเขาก็ขึ้นไปที่ Hugh Expansion Ray Academy ตรงนั้นเหมือนกันเพื่อที่จะพวกเขาก็จะมีต้องไปสอนที่นั่นด้วยเช่นกันนะคะ When you look up in space, we are near the planet Saturn, but it's not very far from Earth. It's just in our solar system, way on the edge of a seventh spiral arm of the galaxy. ถ้าเรามองไปที่ชั้นที่รอบๆจักรวาลข้างนอกนะคะตอนนี้เราก็คือลอยอยู่เหนือดาวเสาร์นะคะแล้วเราก็อยู่ในที่แขนหนึ่งของ spiral ของ Milky Way Galaxy ของเราค่ะ You look up, you see a little blue star flash into existence like a strobe light. It brightens all of space and then dims to a radiant star. เรามองขึ้นไปนะคะเราเห็นเป็นมันก็เป็นแสงสีน้ำเงินดาวเล็กๆนะคะแล้วมันแฟลชมันแสงอะไรมันส่องประกายมันแฟลชขึ้นมานะคะเราเห็นเป็นแสงมันกระจายเลยนะคะเหมือนกับเป็นดาวดวงนึง The star starts to duplicate itself until it opens into a clockwise spiraling vortex like an hourglass going upward, and it looks like luminous blue-green water. It's a tunnel. ที่เราเห็นเป็นดาวที่ส่องแสงเป็นแวบขึ้นมาใช่ไหมเหมือนกับว่าเขาแตกไปอีกดาวหนึ่งแล้วค่อยๆขยายกลายมาเป็นวอร์เท็กซ์นะคะก็คือว่าเป็นแสงสีเขียวน้ำเงินนะคะเป็นช่องลงมาเลยเป็นท่อลงมาเลย You can hear the high single note of a flute playing a hauntingly beautiful melody coming down through this vortex, and it's very attractive to you. แล้วเราก็ได้ยินเหมือนเป็นเสียงเพลงนะคะที่อยู่ตรงดาวตรงนั้นนะคะแล้วเสียงนี้มันไหลลงมาจนมาถึงพวกเราเป็นเสียงที่มันน่าฟังมากเลย The light on the other end of that tunnel is vastly more bright than space all around you. It's brighter than the white golden light of the hue that supports everything. แสงที่อยู่ตรงปลายอุโมงค์นั้นนะคะมันสว่างมากๆเลยสว่างกว่าตรงที่เราอยู่ณตอนนี้ And then Turellian moves upward. We're in a circle around him and a sphere of beings around us. And as we approach this opening upward, we appear like the size of a dime to a dinner plate. It's quite large.
and then we're shot upward through it. And as you look through the walls, you can see this aluminum, whirling, blue-green, water-like light. อันนี้คือพอเราเลื่อนเข้าไปในเหมือนกับเป็นท่อแสงตรงนี้นะคะแล้วพวกเราทุกคนก็ตามพอเราเลื่อนเข้าไปถ้าเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับเราเป็นเหรียญเล็กๆที่วางอยู่ในจานข้าวนะคะให้เทียบกับท่อแสงกับตัวพวกเรานะคะว่ามีขนาดเท่านี้แล้วให้เรามองออกไปที่ท่อแสงที่เราเลยไม่ได้เรียกท่อแสงไม่เป็นไรนะก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นแสงสีขาวน้ำเงินนะคะเหมือนเป็นน้ำไหลเป็นพลังงานนะคะเราอยู่ในท่อนี้เพื่อจะย้ายขึ้นไปข้างบนกันนะคะOnly on the other side, you look down and you can see down through this hourglass, and you can see us hovering around Turelian near the planet Saturn. We are in both places at the same moment. พอเรามองลงไปนะคะเราก็ยังเห็นตัวเราเองที่ยังลอยอยู่เหนือดาวเสาร์พร้อมๆกับทอร์เรียนก็คือนั่นหมายความว่าตัวเราอยู่ในท่อแสงตรงนี้นะคะในวงแสงนี้ขณะเดียวกันเราก็ยังอยู่ลอยอยู่เหนือดาวเสาร์เหมือนกันนะคะเราอยู่พร้อมกันทั้งสองที่ในเวลาเดียวกันThis is very advanced stuff. This is not revealed in any of my books. อันนี้มันเป็นอะไรที่อันมาสุดอีกนะคะมันยังไม่มีบอกอะไรในหนังสือของสก๊อตนะมันไม่ได้เขียนอย่างนี้ The books are interdimensional doorways that lead to this. หนังสือนะคะที่เป็นดอเวย์ต่างๆนะคะก็คือจะนำมาสู่ประสบการณ์ของพวกเราในตอนนี้วันนี้นะคะ When you look down now, the vortex vanishes, and you are looking down. You can see your bare feet standing high in the atmosphere, and you see 6 snow-covered mountain peaks in a circle in the center of a huge circular floating landmass. อันนี้นะคะเราก็คือลอยขึ้นไปเมื่อกี้ที่เราเห็นแสงที่อยู่ใต้เท้าลงไปใช่ไหมคะตอนนี้คือแสงต่างๆมันหายไปแล้วพวกเราปรากฏว่ามายืนลอยอยู่เหนือภูเขาที่มีภูเขา6ลูกนะคะที่มียอดภูเขา6ลูกแล้วตรงกลางเป็นน้ำนะคะ The sound at first you hear is millions of men and women's voices, pure, perfect vocal cords, sending out the hue on all these harmonious levels. เราจะได้ยินเสียงของทั้งหญิงทั้งชายผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นหลายร้อยหลายเสียงเลยนะคะส่งเสียงคิวประสานกัน And then it becomes a round whole tone. You can hear it's very soothing, but it's everywhere. แล้วเสียงนั้นมารวมกันมันเหมือนกับเป็นเสียงที่ออกเป็นเสียงกลมๆนะคะเป็นคิวออกมานะคะเป็นเสียงเดียว In the distance, way out on the horizon, you can see a white, luminous, sandy beach that circles the entire circumference of this huge floating landmass. It's floating in a cobalt blue atmosphere like the most beautiful blue sky day. เรามองไปไกลๆนะคะที่ตรงปลายไกลๆนั้นเราจะเห็นเหมือนเป็นหาดทรายสีขาวนะคะล้อมรอบทุกอย่างมากนะคะขณะเดียวกันเราลอยอยู่ในบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราลอยอยู่ในท้องฟ้าเหมือนวันที่ฟ้าสดใสสีฟ้าอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ There are no suns, no moons, no stars here. โดยที่นี่นะคะไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาวต่างๆเลย The blue energy that surrounds this floating landmass appears to go on forever in every direction. ซึ่งพลังงานสีน้ำเงินที่เราเห็นแบบเป็นท้องฟ้าวันสดใสกับพวกเราเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่อยู่ตรงนั้นตลอดไปนะคะไม่มีวันสูญหายเลย This floating landmass and the 6 mountain peaks circling a white sandy island surrounded by a blue-green luminous lake is all suspended and held in place by beings. ภูเขา6ลูกที่เราเห็นนะคะเป็นภูเขาที่มียอด6ลูกคุณภาพออกนะคะเป็นภูเขาเหมือนกับเป็น6เหลี่ยมนะคะแต่เป็นภูเขา6ลูกตรงกลางเนี่ยเป็นน้ำสีเขียวน้ำเงินนะคะและตรงในระหว่างภูเขา6ลูกที่เป็นน้ำล้อมรอบตรงกลางจะเป็นเหมือนกับเป็นทรายเป็นเกาะอยู่นะคะซึ่งภูเขาทั้ง6ลูกเนี่ยก็คือจะเป็นบีที่เขาดูแลตรงนี้อยู่ This is something that did not exist as a training facility until a few Earth years ago. ที่นี่นะคะไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นมานานมาแล้วนะคะเพิ่งก่อกำเนิดเมื่อไม่กี่ปีของโลกเราที่เองที่หนึ่งที่คือ expansion rate ค่ะที่นี่นะคะ It is made out of an energy of the hue that is not molecular or nuclear in nature. ซึ่
ซึ่งที่นี่เองก็คือสร้างมาจากพลังงานของฮิวไม่มีโมเลกุลไม่มีอะตอมไม่มีนิวเคลียร์ไม่มีพลังงานอะไรพวกนี้เลยนะคะเป็นพลังงานฮิวล้วน Down on that island, at the basin between these 6 snow-covered mountain peaks, is a crystal sphere, blue, transparent, with a luminous blue star in it, hovering above a 4-foot-high pedestal of blue stone laced with gold, polished. ที่กลางเกาะตรงนี้นะคะจะมีคริสตัลจะเป็นรูปคริสตัลกลมๆสีน้ำเงินนะคะแล้วในคริสตัลกลมๆก็คือจะมีคริสตัลอีกลูกนึงนะคะที่เป็นสีน้ำเงินส่องแสงประกายอยู่ในนั้นซึ่งไอ้คริสตัลกลมๆลูกใหญ่นะคะลอยอยู่เหนือเหมือนกับเป็นแท่นสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ4 ฟุตซึ่งแท่นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหินสีน้ำเงินเป็นขอบสีทองนะคะสีฟ้าอ่อนๆขอบทองนะคะ That blue star in the center of the sphere has a white shaft of golden white light coming down into it, going down the blue pedestal, out the bottom of the Hue Expansionary Academy, into Satnam's realm just below here, the 5th plane, and into the kind of a cobalt, pale blue atmosphere that we call the void. Doesn't appear to be anything in it. And then it continues down through all the planes all the way to Earth. ในคริสตัลอันใหญ่สีกลมๆมันจะมีเหมือนเป็นดวงดาวเล็กๆนะคะเป็นดาวเล็กๆกลมๆอยู่ข้างในซึ่งในเล็กๆกลมข้างในเนี้ยมันมีเหมือนกับเป็นอุโมงค์แสงเป็นท่อแสงซึ่งเป็นแสงสีขาวเป็นปลายทองส่องลงมาจากข้างบนนะคะจากเพลนข้างบนแล้วส่งต่อลงไปยังวอยข้างล่างนี้วอยข้างล่างที่ทางที่เราเรียกอยู่ก็เป็นเหมือนกับพลังงานที่เป็นสีออกน้ำเงินนะคะแล้วก็ส่งต่อลงไปพลังงานที่ส่งต่อเป็นเส้นเลยนะคะส่งต่อลงมายัง lower world. This is how this place is powered. The shaft of light goes way up, and you look up, you see it goes through a number of finer dimensions, all the way to the center of what we call the ocean of sound and light, source, prime creator. There's a white island there too. ซึ่งแสงที่เราเห็นเนี่ยนะคะที่เราส่องลงมาอย่างดวงดาวที่อยู่ในคริสตัลนะคะส่งตรงออกมาจากไปตรงถึงซอสของพวกเราเลยนะคะ The ancient one shown on the front cover of the Emerald Doorway hovers above that island in a void surrounded by massive spherical beings that look like a galaxy circling a center in an even brighter cobalt blue atmosphere. เรื่องไซเลนวันเนี่ยนะคะเราแองเชิญวันเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้จากหน้าปกหนังสือนะคะแล้วก็แองเชิญวันเนี่ยลอยอยู่เหมือนกับข้างล่างเป็นเกาะสีขาวๆเป็นสเปซทรายขาวๆแล้วก็รอบๆของแองเชิญวันเนี่ยนะคะตัวหางแองเชิญวันเนี่ยก็จะเป็นแอตมาดีของแต่ละคนลอยอยู่เหมือนกับเป็นกาแล็กซี่ที่ลอยอยู่รอบๆดวงอาทิตย์นะคะ What you all need to understand is that each one of you is still there and never left. We are multidimensional capable Atmas running bodies in various planes. This is what we are. พวกเราไม่ควรจะลืมเลยนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยยังอยู่ที่นั่นนะคะยังอยู่กับซอสตลอดเวลาแล้วพวกเราเป็นเราเป็นเขาเรียกอะไรคะเราอยู่ได้หลายๆ dimension พร้อมๆกันนั่นคือความสามารถของพวกเราซึ่งมันไม่เคยหายไปไหนเลย We are meant to be co-creators with that ocean of sound and light way up there. But we are in the Hue Expansion Ray Academy right now, which is a training facility established to help you be able to become that. ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยควรจะเป็น co-creator กับ source เลยนะคะแล้วก็ที่ Hue Expansion Ray Academy ก็คือจะเป็นที่จะทำให้พวกเรามาเรียนรู้มาสอนเพื่อมากลับมาช่วยกันสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่ง When you look out at the white sandy beach luminous glowing around this landmass, you look to the west, and on the lower plateau to the left of the western mountain is a 100-foot wide, looks like a white alabaster or marble type white stone floor, and out of it is a smooth as glass blue tower with a flattened spherical center up to a minaret point, and there is a fountain in the center of that flattened sphere. And you can see that from where we are. And then you find yourself surrounding Terrellian and this whole sphere of beings fitting into a small area by this fountain.
The fountain is about 15 feet wide, made of white alabaster type stone with scalloped edges, and it has a shaft of white golden light coming down into it, filling the bowl with a luminous golden white light that's pouring down around the exterior in a luminous even sheet, goes down the shaft and out the bottom of the U Expansion Ray Academy. Can you do it? ให้มองไปทางตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy เราลอยอยู่ใน Hill Expansion Ray Academy แล้วให้มองไปทางฝั่งตะวันตกก็จะเห็นเป็นพื้นทรายขาวๆนะคะถ้าถัดมาจากพื้นทรายขาวๆเราจะเห็นเหมือนกับมันเป็นพื้นแผ่นดินที่ราบนะคะแล้วพื้นแผ่นดินที่ราบเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหินสีขาวๆแล้วก็จะมีเหมือนเป็นอาคารนะคะโดยอาคารเนี้ยจะมีกระจกสีน้ำเงินแล้วในกระจกสีน้ำเงินนี้นะคะจะมีที่ตั้งกระถางน้ำพุที่เราเวลาเราไปเจอกับซัดน้ำนะคะโดยที่ตั้งกระถางน้ำพุเนี่ยก็เหมือนจะมีรูปก้นหอยอยู่ข้างๆเนาะแล้วก็มีพลังงานที่ส่งตรงมาจากข้างบนนะคะมาจากซอสจากข้างบนเนี่ยส่งลงมาเป็นลำแสงสีขาวเหลืองประกายทองแล้วลำแสงนี้นะคะก็คือส่งตรงไปมันเหมือนกับเป็นน้ำพุที่ตกลงมาแล้วก็เหมือนกับเป็นน้ำมันไหลเป็นแผ่นกระดาษเป็นแผ่นชีสตกลงมาแล้วพลังงานนี้ก็ตกลงที่พื้นของ Hill Expansion Ray Academy. When you look out through this flattened sphere, you can see the entire botanical paradise, tropical trees near the coast, and down at the base of this tower where you are, there are white roadways as straight as an arrow, cutting through trees and landscapes like a bicycle, spokes on a bicycle tire, going in all directions out to the coast surrounding the entire circumference. They go into tunnels in the 6 mountains. They go into the hollowed out interior to a shaft of white golden light, and they continue through tunnels out to the beach on the other side. ในอาคารที่เราอยู่เนี่ยนะคะถ้าเรามองออกไปเนี่ยไกลๆเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นป่าแต่เป็นป่าที่เป็นต้นไม้เหมือนเป็นคริสตัลมีสีๆนะคะบอกแสงประกายนะนี่เรากลับมาที่อาคารที่เป็นอาคารกระจกนะคะรอบๆอาคารเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหินสีขาวแล้วก็ภายนอกอาคารมันจะเป็นวงๆเหมือนล้อจักรยานที่เป็นซี่ๆนะคะมันจะกระจายโดยแต่ละที่เนี่ยมันจะมีโดมในการสร้างสรรค์อยู่แล้วก็เกิดเรามองไปเนี่ยนะคะในแผนที่เป็นคล้ายๆวงล้อจักรยานที่เราสามารถไปได้ทุกที่นะคะมันก็มีทางที่สามารถเชื่อมต่อลงไปใต้ภูเขา6 ลูกนึกออกไหมคะมันเป็นช่องไปเพื่อเชื่อมต่อไปยังเกาะกลางในภูเขาแล้วก็ออกไปอีกฝั่งเลยออกไปทางด้านฝั่งนู้นนะคะเพื่อออกไปยังชายหาดอีกฝั่งหนึ่งได้เลย On the western roadway, when you look to the right, there's a clearing. First one on the right. There's a very large, very tall, 4-sided pyramid. It is alabaster white with a gold crown and quartz cap. And off to the left, the first clearing, down that one roadway, is another clearing. And there's a tall, silo, ivory-collared dome, like a grain silo. And it's a training facility. The pyramid inside it, at the back and in the center of it, growing up, from the base to the top, is a silver tree. Luminous silver needles like a pine tree. That is called the tree of life. And it's connected to an even more massive tree, many planes above here, to the realm of Agampurusha just before you go over into the ocean of sound and light. There is a master teacher, Light C, who teaches there. พอเราออกมาจากตัวอาคารนะคะเรามองไปทางด้านฝั่งตะวันตกนะคะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นทางที่เป็นซี่จักรยานนะคะพอเราออกมาทางด้านฝั่งตะวันตกขวาแรกที่เราออกไปเห็นนะคะเราจะเห็นเป็นโดมใหญ่ๆแล้วในโดมก็คือจะมีพีระมิดอันใหญ่พีระมิด4 ด้านอันใหญ่นะคะจำไม่ได้เป็นทองคำนะคะเป็นควอร์ตซ์นะคะแล้วก็ในพีระมิดเองเนี่ยนะคะจะมีฐานเหมือนกับเป็นหินสีขาวๆและในพีระมิดเองมีต้นไม้ใหญ่มากๆนะคะเป็นต้นสีเงินซึ่งเราเรียกว่า Tree of Life นะคะซึ่ง Tree of Life เนี่ยจะมีมาสเตอร์คนหนึ่งที่จะเป็นชาวจีนเรียกว่า Light C นะคะเป็นคนดูแลซึ่ง
ต้นไม้ Tree of Life เนี่ยก็คือจะสูงมากๆนะคะไปเชื่อมต่ออย่างพระกรรมโพธิชาที่อยู่เป็นผู้ดูแลพลังงานทางด้านบนค่ะ He's a thin, there's a little crown on his head, a little tassel, little Fu Manchu type beard, a little stringy beard, and he looks ageless. He looks old, but he looks ageless, no wrinkles, sparkling blue eyes, Asian, and a kind of Asian robe around him. He's a master teacher, and he's welcoming you into that tree of life. At some point, if you wish to go inside the shaft of that tree, you can experience an awakening that leads to the ocean of sound and light. So it's just there for you when you're ready. มาสเตอร์ไลท์ซีที่อยู่ตรงนี้นะคะลักษณะเหมือนชาวจีนนะคะเหมือนกับหัวล้านหัวไม่มีผมนะคะเหมือนกับแล้วก็ใส่หัวแหลมสีชมพูไม่ใช่สีแหลมเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็มีหนวดมีเคราเหมือนเคราแพะหน้าตาก็คือดูเหมือนคนสูงอายุคนแก่คนหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่มีริ้วรอยแล้วก็สวมชุดแบบชุดของชาวจีนนะคะซึ่งเขาเชิญชวนให้พวกเราเข้าไปในยังลำต้นของ Tree of Life ซึ่งพอเราเข้าไปลำต้นนี้มันจะเป็นแสงที่สามารถจะเชื่อมตรงต่อกับพระผู้สร้างได้เลยนะคะแล้วมาสเตอร์ไลท์ซีเนี่ยเขาก็คือเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยสามารถจะมาที่นี่ได้นะคะอยากจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือเราได้มีการรู้จักกันแล้วนะคะ You see the western roadway goes all the way out many miles. You can see the luminous white sandy beach. In the next instant, you see your toes wiggling in this luminous sand, glowing a foot above the sand particles. เราไปตามเส้นของทางฝั่งตะวันตกนี่นะคะที่เรายืนกันอยู่ไปทางตะวันตกจนสุดเลยนะคะเราไปกันไกลพอสมควรจนไปอยู่ที่ชายหาดสีขาวนะคะแล้วเราก็ใช้เอานิ้วเท้าเราเนี่ยนะคะไปไปเขี่ยซ้ายเล่นนะคะ Understand that there are many roadways straight as an arrow going around the circumference of this floating landmass with teaching facilities every so often to the left and the right down each roadway. ให้รู้ด้วยนะคะว่าเส้นทางที่เราจะไปถึงชายหาดเนี่ยคือมันเป็นทางไปตลอดเส้นทางมีทั้งซ้ายทั้งขวาแยกไปตลอดแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาที่แยกไปจะเป็นที่ที่มาสเตอร์อีเขาใช้เป็นที่ในการสร้างสรรค์ต่างๆมีเป็นโดมอยู่เยอะแยะมากมายนะคะก่อนที่เราจะไปถึงชายหาดเราผ่านมาเยอะเลย You reach down with your hand and pick up this luminous sand. Remember your physical body that's perfect, looks like you, but 36? And you see that each particle is a spherical diamond radiating light. เรากรอกทรายขึ้นมานะคะในมือของเราแล้วเรามองไปที่ทรายนะคะบอกว่าในทรายแต่ละเม็ดมันเป็นเหมือนเป็นคริสตัลนะคะใสๆแล้วก็มีแสงของมันเองนะคะ Turellian standing offshore about up to his knees in water with his thumbs up, very tall, smiling at you. เราเรียกยืนอยู่ในน้ำนะคะที่เป็นพลังงานนะคะความระดับน้ำก็คืออยู่ที่ประมาณเข่าของเราเรียกแล้วเราเรียกก็ยกนิ้วโป้ง2 นิ้วนะคะขึ้นมาให้พวกเรา Which of course means that Ambassador Turellian comes here too. บอกว่าฉันคือ Ambassador Turellian ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ The sand starts to glow and it moves right in your palm, up your arm, up your smiling face. You look up, it goes into the white core of your being, the spherical you, hovering there, and out into these teardrop-shaped layers that cover the spectrum of color. ทรายที่เรากรอกไปในมือนะคะเริ่มค่อยๆส่องประกายแสงนะคะแล้วแสงก็คือค่อยๆวิ่งจากมือของเราก็ไปที่แขนนะคะขึ้นไปยังใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเราแล้วส่งตรงแล้วก็ส่งขึ้นไปอย่างที่Atma ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วก็คือเข้าไปยังตรงใจกลางของตัวตนของเราที่เป็นแสงสีขาวนะแล้วก็ส่องประกายออกไปนะคะ You look down and see your own physical form that looks like you looking up smiling. They're both the same. One's an energy projection of a body. You are the Atma observing this. แล้วร่างกายของเราที่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะเราก็ได้รับพลังงานนี้ด้วยธาตุธาตุตัวตนที่แท้จริงของเราก็มองไปยังร่างกายที่เป็นพลังงานนี้ด้วยนะคะ
You can hear the sound of millions of men and women's voices on many levels, singing hue in different levels. เราก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนนะคะอยู่ในหลายระดับเลยส่งเสียงที่ประสานกันนะคะ This white sand and the energy that it represents of the hue is for you to remember, to begin to remember you originate in planes like this before you ever started incarnating and running bodies. ทรายสีขาวนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เตือนพวกเรานะคะว่าพวกเรามาจากการครีเอเตอร์ที่อยู่กันที่มิติที่6นะคะก่อนที่เราจะมามีร่างกายกันที่โลก Touchstone is moving up out of the water, and he's inviting you to circle him. We're over the beach, up in the atmosphere, in this cobalt blue atmosphere, and we dart away from the island until it appears to recede into the distance and vanish. Now it's just this cobalt blue energy all around us. อันนี้ก็คือพอเราเรียกนะคะก็คือเหมือนกับลอยออกไปอยู่ในชั้นบรรยากาศลอยอยู่เหนือน้ำที่เป็นสีน้ำเงินเขียวนะคะแล้วก็เราก็ตามเขาเรียกขึ้นไปลอยขึ้นไปแล้วตอนนี้คือเราอยู่ในบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศสีฟ้าสีน้ำเงินรอบๆตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ We look down, it looks like the surface of a calm ocean, and we suddenly plunge into it, and we're breathing this liquid light through our bodies and pulsing through the white core of the Atma. Touchstone's doing the same, and you're able to freely move around this luminous water. พวกเราเหมือนกับว่าเรากระโดดลงไปในน้ำนะคะเราย้ายลงไปในนั้นความรู้สึกนะคะเราลงไปในน้ำนั้นที่เป็นสีน้ำเงินเขียวในน้ำที่เป็นมหาสมุทรน้ำทะเลนะคะแต่มันเป็นพลังงานทั้งหมดนะคะแล้วพวกเราก็คือร่างกายของเราเหมือนว่าเราหายใจแล้วพาขึ้นไปยังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเลยแล้วเธอเรียกก็ทำของเรา When you look down through the bottom of this ocean, there's no floor. And a vortex opens and you can see us hovering in space near Earth with the polar ice caps and the barren moon. พอเราดำดิ่งไปในน้ำเนี่ยในน้ำทะเลเนี่ยมันไม่มีก้นทะเลนึกออกไหมคะพอเราดำดิ่งลงไปปรากฏว่าเรามาออกลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกของเราเลยเป็นโลกของเราเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนนะคะ You can see right through the U Expansion Ray Academy landmass, which appears below us suddenly. And you can see there's a realm just below here. And a being named Satnam is standing by a fountain on a white marble floor surrounded by 7 concentric circles of botanical plants. แล้วเราก็คือกลับไปเห็นตัวตนของตัวเองอยู่ที่ U Expansion Ray ค่ะตรงนี้นะคะแล้วเราก็มองลงมานะคะแล้วก็เห็นเป็นซัดนานะคะยืนอยู่ We're moving through this floating landmass until we are hovering around Touchstone above this fountain, looking at Satnam with his right hand up at us. I'll describe him. นี่คือการไปได้หลายที่พร้อมๆกันนะคะเมื่อกี้เราอยู่ที่ U Expansion Ray ใช่ไหมคะแล้วเราก็ลงไปอย่างซัดนาที่เป็นที่เขามีกระถางน้ำพุอยู่นะคะแล้วซัดนาก็ยืนที่นั้นเขาก็ยืนระบบตรงนี้พวกเราอยู่ Satnam is a little under 6 feet or so. Bald head, bronze skin, gold eyes, golden sparkling eyes, and bare-chested, strong of build, with a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles. ซัดนามสูง6 ฟุตนะคะแล้วก็ไม่มีผมนะคะศีรษะล้านนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นสีทองผิวเป็นสีทองตาก็เป็นสีทองมีกำไรอยู่ที่แขนที่เป็นกำยำทั้งสองข้างนะคะไม่ได้ใส่เสื้อนะก็ใส่เหมือนเป็นเขาเรียกเป็นกระโปรงไหมคะประมาณนั้นนะคะ He's got 2 gold bracelets on each of his upper arms. He looks to be like somebody from India, about 36, but he's not from India. ซัดนามใส่กำไรที่ต้นแขนทั้งสองข้างนะเป็นกำไรทองที่ซัดนามเองดูแล้วลักษณะมีรูปเหมือนอายุประมาณ36 ปี You can see this fountain next to him about 15 feet across, and there's a statue of him standing in it. เราจะเห็นที่กระถางน้ำพุเนี่ยนะคะก็คือมันกว้างเท่าไหร่15 ฟุตนะคะแล้วก็มีรูปปั้นที่เหมือนกับซัดนามอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ It's a device.
There's a golden white shaft of light coming down into the head of this statue that looks just like him. Down through his open palms facing forward, held at his sides. The light comes through his palms, fills this bowl, drops around the scalloped edges in a luminous golden white sheet of light, and vanishes down into the ground behind a white flat marble seat with 12 scrolled legs holding it up. รูปปั้นของซัดนามเป็นเหมือน device เป็นเหมือนอุปกรณ์ในการที่รับพลังงานคือพลังงานจะส่งแสงสีขาวประกายทองจะส่งตรงมาอย่างข้างบนนะคะจากเฟรมข้างบนมายังรูปปั้นมายังศีรษะที่เป็นรูปปั้นของซัดนามส่งทางไปยังมือเพราะมือซัดนามเหมือนจะเปิดทั้งสองข้างแล้วพลังงานส่งออกไปทางมือเพื่อส่งไปยังน้ำพุตรงนี้นะคะเป็นพลังงานแล้วน้ำพุนี้ก็คือตกลงมาเหมือนเป็นกระดาษแล้วพลังงานนี้ก็คือจะส่งตกลงไปที่พื้นข้างล่างที่เป็นพื้นหินสีขาว Trellian hovers above the fountain and asks you all to circle around the outer edge of this fountain. Everyone in the hotel, that you're up here now, your bodies are asleep. Just visualize it. ทาราเรียนนะคะก็คือลอยอยู่เหนือน้ำพุในกระถางน้ำพุที่มีน้ำพุอยู่นะคะแล้วพวกเราก็คือลอยอยู่รอบๆกระถางน้ำพุนี้ด้วยเช่นกันนะคะ And you see a ray come from this fountain. It goes right through the heart area of the body you have here, up through the top of your head and into the white core of your being, brightens it, and it goes out and lights up certain of the teardrop higher faculties in each of the layers of your being. แล้วเราก็เหมือนจะเข้าไปในแสงนี้นะคะแล้วแสงนี้คือจะเข้าตรงไปยังที่คอยในที่ของพวกเราแต่ละคนแล้วก็ส่งพลังงานที่ออกไปยังแถบสีที่มีหยดน้ำของแต่ละคนอยู่นะคะแล้วก็ส่งตรงไปยังพวกร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานของพวกเรา When you look up, you see a vortex, and up the other end in the sky, you see the 6 mountain peaks of the U Expansionary Academy. We just came from there. พอมองขึ้นไปข้างบนนะคะเราก็จะเห็นเป็นภูเขา6ลูกที่เห็นเมื่อกี้ข้างบนที่พวกเราอยู่กันตรงนั้นนะคะ Then you're suddenly standing on a white beach, straight as an arrow, as far as the eye can see in each direction, glowing. It's a jungle made of crystalline-type transparent materials, and you're looking at this cobalt blue ocean out in front of you. แล้วเราก็ไปยืนอยู่ที่ทรายไกลๆนะคะซึ่งเป็นทรายสีขาวเป็นพลังงานทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเราก็จะเห็นเป็นน้ำที่เป็นออกสีโคบอลต์สีน้ำเงินนะคะ Trellian and all of us around him are moving out into this ocean until that white beach, as straight as you can see, Satnam's land diminishes into the distance and vanishes. เราไปที่ปลายชายหาดที่อยู่ในดินแดนของซานาเนี่ยนะคะแล้วคือเราไปไกลมากจนเห็นว่าเหมือนกับดินแดนของซานาหายไปเลยนะคะ We're moving downward through this void. Doesn't appear to be any structure or thing here. There are beings here, but you have to discover how to find them. แล้วเราก็ผ่านไปยังความว่างหรือ void หรือที่เรียกว่านิพพานนะคะซึ่งที่นั่นมี being อยู่นะคะแต่ว่าทุกคนจะต้องใช้จินตนาการแล้วก็ใช้ความกล้าในการที่จะมองดูว่า being นั้นในลักษณะเป็นแบบไหน We move forever in this void, and then we begin to see like an aurora borealis field of energy in front of us, and we're approaching it. แล้วเราก็เห็นพลังงานนะคะส่งตรงมายังพวกเรา We pass through it, and we are in the etheric plane. That is right on the edge of the void. แล้วเราก็ผ่านลงมาอย่างที่ etheric plane นะคะมันอยู่เหมือนกับที่ปลายความว่างกลางนิพพานนะคะของ Each one of you have a physical form there that's transparent. แล้วเราเองเราก็มีร่างกายอยู่ที่ etheric plane นะคะที่เป็นร่างเขาเรียกว่าร่างที่ใสมองทะลุได้ Usually beings live on vast islands on massive worlds with palatial estates behind them. ที่นี่นะคะก็เป็นอะไรเป็นเพลงที่ใหญ่มากๆยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะก็มีสถานที่มีบ้านมีเป็นที่อยู่ด้านหลังอยู่นะคะ And going downward, we come into the mental plane, where everything is manifested and moved by thought. แ
แล้วเราลงมาอย่างอีกมิติข้างล่างอีกที่หนึ่งนะคะที่นี่เราเรียกว่าเป็น mental plane นะคะซึ่งทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยความคิด You have a physical type form here too, but lifetimes there are in the millions of years. เราเองก็มีชีวิตอยู่ที่ mental plane เหมือนกันนะคะซึ่งอายุขัยของที่นี่ก็คืออยู่มาเป็นล้านปีนะคะ We move down further, we become part of the causal plane with many tropical islands on massive worlds, and you have a body form that looks human there, but it's made of molecules much higher in vibration than anything on the planet Earth. แล้วเราก็ลงมาอีกเพลนหนึ่งนะคะก็คือเราเรียกว่าเป็น causal plane นะคะก็คือเราจะเห็นเป็นเหมือนกับต้นไม้พลังงานนะคะซึ่งเราก็มีร่างกายที่นั่นเหมือนกันแต่ร่างกายของเราที่นั่นพลังงานที่ประกอบกันเป็นร่างกายก็สูงกว่าพลังงานของเราที่อยู่บนโลกมากมายนะคะ Everything is moved by cause and effect, and it's instant. Whatever you think or imagine takes place. พลังงานที่นี่ขับเคลื่อนด้วยการที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานกรรมนะ cause and effect นะคะส่งอะไรก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะ So people there, like the life you're running there, have to be much more careful about what they imagine. ทีนี้เวลาชีวิตที่อยู่ที่ causal plane ฉะนั้นเราเองจะต้องมีความระมัดระวังมากๆในการที่เราจะทำอะไรนะคะเพราะผลมันได้เดี๋ยวนั้นทันที As we move down through other dimensions, we come into the astral plane, and people live pretty much in homes like we have on Earth, but of a higher molecular time rate, with greater ability than Earth bodies, limited lifespans, but much longer than on Earth. เมื่อลงมาที่ astral plane นะคะเราก็มีชีวิตอยู่ที่นั่นเหมือนกันซึ่งร่างกายและรูปร่างของเราก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเราเป็นคนบนโลกนะคะแต่ก็จะมีอายุยืนยาวกว่า All things are moved and created by emotion here. ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมาและถูกเคลื่อนย้ายด้วยอารมณ์ความรู้สึก Once your body is grown up or an adult, all emotion you really experience comes from the life you have running in the astral plane. เรื่องราวประสบการณ์ของพวกเราและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเราที่อยู่บนโลกเนี่ยนะคะก็คือมีการรับส่งมาจาก astral plane. As we move down further through the cosmos, we suddenly realize that we are hovering around Touchstone outside in space near planet Earth. ตอนนี้เราก็ลงมานะคะเราก็เห็นว่าตอนนี้เราลอยกันอยู่ที่บรรยากาศนอกโลกนะคะโดยลอยอยู่รอบๆทอร์เรียน We are hovering in the white luminous light of the hue out in space. เราลอยอยู่เหนือในพลังงานของซอสนะคะเป็นแสงสีขาวประกายทองที่อยู่ในบรรยากาศ Etta and Dan are still with us. ไอ้ข้าวกับดินก็ยังอยู่กับพวกเรา And Ramu and Opelum. เรามีโอกาสก็อยู่ And my cat Starlight, who recently translated from this life, is getting some incredible training. The Atma is hovering above him, above Ambassador Trellian's head, and he flies down with his tail glowing like a Duran and lands on my shoulder. And I snuggle him. He's a buddy. He's getting great training because when his body ended, I took him to see Satnam in the Atma plane above the void. Very special gift. แมวของสกอตนะคะที่ชื่อสตาร์ไลท์นะคะเสียชีวิตไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็คือกำลังได้รับการเทรนอยู่นะคะตอนนี้ก็คือลอยอยู่แล้วที่หางของสตาร์ไลท์เนี่ยนะคะก็สามารถจะส่องแสงได้มีแสงได้เหมือนหางของเอสค่ากับบินนะคะที่มันสามารถส่องแสงประกายได้แล้วแมวของสกอตเนี่ยก็ลอยมาเกาะที่สกอตไหล่ของสกอตนะคะก็สองคนนี้เขาจะรักกันมากผูกพันกันมากนะคะ The man and woman I told you about at the beginning from the Galactic Alliance that remove subconscious secondary negative blocks are still here with us. แล้วก็คู่สามีภรรยา4คู่ที่สกอตบอกว่าเป็นคู่ที่เอาช่วยเอา secondary นั้นออกให้พวกเราก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ The Earth in the third higher parallel dimension above the world you know looks very different from the Earth you are familiar with. โลกของเราแล้วก็โลกคู่ขนานที่3นะคะพลังงานที่ต่างกันนะคะต่างกันมากเลย You look at the Earth and it changes like a heat wave in the desert, and now you see it's Earth with oceans but no polar ice caps.
นี่เรามองโลกนะคะปรากฏว่ามันเป็นเหมือนฮีทเวฟนะคะมันเป็นเหมือนคลื่นความร้อนนะคะจากโลกที่เราเห็นนะปรากฏว่ามันเปลี่ยนเป็นโลกอีกใบหนึ่งเป็นโลกที่ไม่มีขั้วน้ำแข็งนะคะไม่มีน้ำแข็ง The moon has an oxygen atmosphere and domed cities on it, little oceans and land and rivers and clouds, and it's turning on its axis, circling the earth. แล้วก็ดวงจันทร์ของโลกนี้นะคะก็คือมีโดมมีแม่น้ำมีทะเลมีภูเขาแล้วก็หุบรอบตัวหัวใจด้วย There's one big continent centered over the equator from the left to the right hemisphere. It goes up about a third of the way below the North Pole, goes to the other coast, comes down about a third of the way above the South Pole, and there's another continent 2/3 its size centered over the equator on the other side of the planet. You can see right through the planet. You can see this. เรามองลงไปนะคะที่โลกที่เป็นเหมือนโลกของเราเนี่ยนะคะแต่เป็นโลกคู่ขนานนะก็คือจะเห็นเป็นทวีปที่ใหญ่มากๆเลยนะคะจากเส้นศูนย์ขึ้นไปทางเหนือประมาณเศษ3/4ลงมาล่างก็เศษ3/4นะคะแล้วก็เห็นเป็นแผ่นทวีปแบบกว้างใหญ่มากเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาครอบคลุมพื้นที่ส่วนอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งของโลกก็เป็นอีกทวีปหนึ่งนะคะซึ่งความใหญ่อยู่ที่ประมาณ2/3ของทวีปที่เราเห็นด้านหน้าเมื่อกี้ On that southern point in the middle of the planet, down near the South Pole, is a half-moon base-shaped luminous green beach. ที่ทางด้านใต้ของทวีปที่เราเห็นเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นพื้นทรายสีเขียวนะคะแล้วก็ชายหาดก็เรียกว่าแหว่งเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะคะโค้งเหมือนเสี้ยวพระจันทร์ You can feel it calling to you. The next instant, you look down at your toes and you're wiggling them in luminous emerald green sand. แล้วทันใดนั้นเราก็เห็นเลยว่าเรากำลังเอาเท้านะคะจุ่มเขี่ยเข้าไปในทรายนะคะในทรายสีเขียว So we're on the planet down in that curved half-moon base-shaped sandy beach, and you're looking at your toes wiggling in luminous emerald green sand. เรายืนกันอยู่ตรงโค้งเสี้ยวพระจันทร์ที่เป็นชายหาดนะคะเราอยู่ที่ชายหาดสีเขียวนี่ The Atma you are is above this body form, looking down, experiencing this. Turelian is standing up to his knees out in luminous blue-green water offshore. ซึ่งหน้าตัวที่แท้จริงของเรานะคะก็คือมองไปยังร่างกายของเราแล้วพอเราเรียกเองก็คือยืนอยู่ในน้ำนะคะทางส่วนของน้ำก็อยู่ที่ประมาณเข่า In the distance past the jungle, there's a straight as an arrow, a brown moss-covered path that winds up into the hills and goes up to a big crystal clear dome covering a city, and to the right is a single snow-capped mountain. แล้วจากการที่เรายืนอยู่นะคะเราก็มองเข้าไปข้างในนะคะมองเข้าไปในพื้นดินข้างในพื้นที่นะคะมันจะมีเหมือนเป็นหญ้าที่เป็นมอสหญ้าแต่เป็นสีต่างๆนะคะไปไกลมากเลยแล้วก็เข้าไปมองไปจนสุดเลยนะคะเราจะเห็นเป็นโดมอยู่ฝั่งซ้ายที่เป็นโดมที่มีขั้วใสอยู่แล้วฝั่งขวาก็จะเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุม There is a waterfall cascading out of an oval cavern opening 2/3 of the way up towards the summit, falling straight down a sheer cliff face to disappear behind the dome through a blue-green forest. ที่ภูเขานี้นะคะขึ้นไปมองประมาณ2/3นะคะเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นถ้ำนะคะตรงนั้นไม่ใช่เป็นถ้ำนะเป็นแง่งนะก็เห็นเป็นน้ำตกลงมานะคะซึ่งน้ำตกเนี่ยตกลงมาจะตกลงมาหลังโดมแต่ว่าหลังโดมที่นี่คือว่ามันจะมีต้นไม้เป็นต้นไม้ในป่าจะเป็นคริสตัลต้นไม้นะคะขึ้นเต็มเลยน้ำตกเนี่ยตกลงมาหลังต้นไม้นี้นะคะ Beings like Ambassador Turelian work here. Galactic Alliance personnel work in that dome. There's 3 pyramids in it. It's not cluttered. Galactic Alliance personnel also come and go here. This is planet Earth, a 3rd higher parallel dimension above the one you're familiar with. ก็จากทาร์เรียนก็ทำงานที่นี่นะคะแล้วก็กาแล็กติกเองก็ทำงานในโดมที่นี่นะคะแล้วก็ในโดมนี้ก็คือจะมีพีระมิดอยู่นะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นโลกเหมือนกันนะคะแต่เป็นโลกคู่ขนานโลกของเรานี่แหละค่ะแต่เป็นโลกคู่ขนาน The moon you can see it's like a little planet. No polar ice caps, oxygen atmosphere, few dome cities on it as well, circling like the barren moon does in this planetary system of Earth you're familiar with. คื
ดวงจันทร์ของโลกที่นี่นะคะก็เป็นดวงจันทร์เหมือนเป็นดาวดวงหนึ่งเลยทีเดียวมีออกซิเจนมีอากาศมีแม่น้ำมีภูเขานะคะแล้วก็มีการหมุนรอบตัวเองซึ่งไม่ต่างกับดวงจันทร์ของโลกของเรา This world is this continent, this big continent is called Lemuria, and on the other side, that's called Atla or Atlantis, and this is a planet Earth whose poles never flipped. ทวีปใหญ่ๆนะคะที่เราเห็นกันเราเรียกว่าเป็นทวีปเลเวียส่วนอีกด้านในอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือว่าเป็นแอตแลนติสนะคะซึ่งที่นี่เลเวียไม่เคยเกิดมหาสมุทรภัยนะคะขั้วแม่เหล็กไม่เคยสลับ There's no negative thoughts or emotions in the atmosphere of this place. It's clean, no pollution. ที่นี่นะคะสะอาดและไม่มีมลพิษไม่มีพลังงานลบไม่มีอะไรหรือที่เกี่ยวกับลบๆนะคะ The moon that is populated is the way the moon should be where we have a circling Earth, and the sun is the same sun, but in a higher molecular time rate. ดวงจันทร์ที่นี่นะคะก็คือว่าจะมีประชากรอาศัยอยู่นะคะแล้วก็พระอาทิตย์ของที่นี่ก็เป็นพระอาทิตย์เดียวกับเราแต่ว่าหมายถึงว่าพระอาทิตย์เหมือนกันนะคะแต่ว่าพลังงานความถี่ก็จะสูงกว่า Some people from Earth will be located there when a transformation takes place on this planet. ชาวโลกบางคนก็คือจะได้ไปอยู่ที่นี่นะคะ There are 7 worlds like this being prepared for people. That Earth and its moon will be superimposed vibrationally over the Earth and the moon you know now and change it when the time is right. แล้วก็มีอีกหลายดาวนะหลายโลกที่ได้ถูกเตรียมเอาไว้แล้วนะคะซึ่งจะให้คนบนโลกเนี่ยไปอยู่นะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยโลกของเราเองเนี่ยพลังงานก็คือจะถูกปรับให้เป็นพลังงานที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน There's an old saying in the hue up through the plains, as above, so below, as below, so above. ทุกอย่างนะคะก็คือจะถึงกันนะก็คือจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะคะทุกคนก็เหมือนจะได้รับเท่าเทียมกันนั่นแหละจะส่งถึงกัน And the next moment you're out in space and the Earth changes back to the polar ice caps and the barren moon. And then you're suddenly hovering near the hotel ceiling, looking down on the body that's been sitting there with the eyes closed during this journey. And you look fondly on it. Your challenge is to bring the awareness of this journey back into the consciousness of the human life you have on Earth. This is recorded, this journey. Perry will put it on her YouTube channel, and then you can review it for a couple hours when you won't be disturbed. ขณะนั้นนะคะพวกเราก็มาลอยอยู่ในบรรยากาศโลกลอยอยู่ที่โรงแรมของพวกเราแล้วก็เราเอาประสบการณ์ต่างๆนะคะที่เราได้กันมาเมื่อกี้นะคะมันจะถูกบันทึกไว้ที่อัตราตัวที่ในสมองที่สอนเราในทีนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในวันนี้นะคะจะมีการบันทึกแล้วค่ะที่จะลงที่ช่อง YouTube ของทางนี้ When you review it the second time, you will discover just how much took place that you couldn't bring back to the hotel this time. เวลาฟังนะคะหาช่วงจังหวะที่มันแบบเงียบๆนะคะเราฟังประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้เราตัวเองแล้วจะรู้เลยว่าเวลาที่เราฟังครั้งที่2เราจะสามารถนำประสบการณ์อะไรโดยที่แบบเรารู้ตัวเราสามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะมากเลยนะคะ I suggest take several deep breaths when you're back in your homes. Send out the hue for 10 or 15 minutes. Then just look and listen silently with your eyes closed. Play back the recording and go on the journey a second time. จะก็แนะนำว่านะคะเวลาฟังเนี่ยนะคะคือส่งคิวไปสัก15 นาทีนะคะพักผ่อน15 นาทีแล้วก็ออกเจอร์นี่นะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือพักสักพักหนึ่งนะคะ When you're ready, open your eyes and we can put the lights on in the auditorium. แล้วก็ลืมตาค่ะแล้วควรฝากเปิดไฟด้วยนะคะขอบคุณประโยค We're back. Oh, thank you, Scott. Journeys like this will expand consciousness. They'll make your IQs much higher than can be registered on Earth. การออกเจอร์นี่ครั้งนี้เนี่ยนะคะจะทำให้ consciousness แล้วก็ IQ ของพวกเราเนี่ยนะคะมันขยับมันเขาเรียกอะไรนะมัน
ขยายใหญ่ขึ้นมากเลยเราก็ฉลาดขึ้นมากเลยนะคะ I imagine you all want to go to the bathroom by now. I know I do. correct ก็บอกว่าเดาว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากเข้าห้องน้ำเราเองก็อยากเข้าเหมือนกัน Probably get some lunch or something too. Yes แล้วก็เราจะได้ไปทานข้าวกันนะคะ I want to wish you all the very greatest goodwill until we meet again and out of body at night, which we can do too. I will say, see you later. ก็บอกว่าขอบคุณนะคะทุกคนแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกแล้วก็เราสามารถจะเจอกันได้ตอนที่หลับกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ See you later, Scott. Thank you so very much. I will bring the recording to a close.